กลับมาเจอกับสตรีทเมทัลอีกแล้วนะครับปกตินะครับจะมีคนถามผมมาบ่อยมากเวลาเลือกน้ำมันเครื่องผมดูอะไรเป็นหลักเพราะเอาจริงๆนะครับน้ำมันเครื่องในตลาดตอนนี้เยอะมากๆครับแบรนด์ก็เยอะราคาก็ตั้งแต่หลักร้อยจนไปถึงหลักพันเลยครับสำคัญกว่าชื่อแบรนด์นะครับก็อีกหนึ่งเหตุผลคือมันต้องเหมาะกับเครื่องยนต์นั้นๆหลายคนนะครับคิดว่าการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเบอร์ยิ่งหนายิ่งดีใช่ไหมครับจริงๆแล้วผิดครับเราควรที่จะต้องเลือกเบอร์น้ำมันนะครับให้ตรงกับสเปคของเครื่องยนต์ของรถเราครับเพราะเครื่องยนต์แต่ละรุ่นนะครับถูกออกแบบมารับความหนืดไม่เท่ากันครับอย่างรถดีเซลรุ่นใหม่ๆเขาออกแบบมาให้ใช้น้ำมันเครื่องที่ไหลตัวได้ดีและยังปกป้องเครื่องยนต์ได้เต็มที่ครับตอนนี้เรามาถึงกันที่พี่มนชัยมอเตอร์สปอร์ตแล้วนะครับแล้วหลายๆคนนะครับก็ถามต่อกันว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ารถของเราควรใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ไหนครับตอนออกรถใหม่ครับจะง่ายเพราะว่าเขาจะมีคู่มือบอกว่าความหนืดของเราควรจะเท่าไหร่เช่น 5W30 0W20 หรือ 10W30 ครับแต่พอเราใช้รถไปนานๆครับหลายคนคงเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ารถเก่าเนี่ยต้องขยับเบอร์ให้มันหนาขึ้นซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เสมอไปครับถ้าอยากรู้ว่ารถเราควรใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ไหนง่ายๆครับแค่3อย่าง1สเปคจากโรงงานครับเครื่องเขาออกแบบมารองรับความหนืดระดับไหนอันนั้นก็คือมาตรฐานหรือพื้นฐานนั่นเองครับส่วน2นะครับการใช้งานจริงถ้าเราขับในเมืองรถติดบ่อยๆเครื่องต้องการน้ำมันที่ไหลเร็วอย่างเบอร์ 5W30 จะตอบโจทย์มากกว่าครับอันดับที่3ครับสภาพเครื่องตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่ายังอยู่ในสเปคเดิมนะครับอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับอย่าคิดว่ารถเก่าแล้วเราต้องไปใช้เบอร์ที่มันหนาขึ้นนะครับเพราะน้ำมันที่มันหนาเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เครื่องยนต์อืดนะครับแล้วก็กินน้ำมันมากขึ้นนั่นเองครับและใครนะครับที่ใช้รถยนต์ดีเซลแบบ SUV หรือ PPV เช่น Fortuner Pajero นะครับรวมไปถึงรถเชิงพาณิชย์ที่ทำงานหนักหรืออาจจะต้องการสมรรถนะเต็มพลังวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้กับคันนี้กันครับด้วย Furio Fully Synthetic Diesel 5W30 กันครับเวลาที่ผมเลือกน้ำมันนะครับก็จะดูหลักๆที่ว่าตรงกับสเปครถการใช้งานจริงรถดีเซล SUV PPV รุ่นใหม่นะครับต้องการน้ำมันเครื่องที่ไหลลื่นได้ดีแต่ยังปกป้องได้เต็มที่นี่คือเหตุผลที่ผมเลือกใช้ตัวนี้ครับเผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้ครับน้ำมันเครื่อง Furio เป็นน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมคุณภาพสูงมาตรฐานสากลมีทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลโดยทั้ง2แบบได้มาตรฐานสูงสุด API ครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลคือ API CK4 ตัวนี้เหมาะกับรถที่ใช้งานหนักเช่น SUV MPV รถปิกอัพหรือรถเก๋งดีเซลรุ่นใหม่ๆครับรถดีเซลเวลาทำงานหนักความร้อนจะสูงกว่าปกติยิ่งขับในเมืองแบบกรุงเทพที่รถติดเบรกบ่อยๆยิ่งโหดกับเครื่องยนต์ความร้อนสะสมแบบนี้แหละครับเป็นตัวเร่งให้น้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพเร็วฟิล์มปกป้องบางลงเครื่องยนต์เลยสึกหรอง่ายขึ้นน้ำมันเครื่องจึงต้องทนความร้อนได้ดีและรักษาฟิล์มปกป้องเครื่องยนต์ให้เสถียรอยู่เสมอครับสิ่งที่ทำให้ผมสนใจในน้ำมันเครื่องหล่อลื่นจากบางจาก Furio คือเทคโนโลยี Less Proprex โมเลกุลอัจฉริยะหนึ่งเดียวที่เคลือบชิ้นส่วนโลหะถึง2ชั้นทำหน้าที่เหมือนเกราะนิรภัยให้เครื่องยนต์ช่วยลดการสึกหรอได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งลูกสูบกระบอกสูบเพลาต่างๆนะครับน้ำมันเก่ามันจะดำๆข้นๆเพราะมันมีแบบพวกคราบเขม่าของดีเซลอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้แบบ Furio จะช่วยการกระจายเขม่าได้ดีขึ้นครับทำให้การสะสมของเขม่าลดลงด้วยนะครับเสริมความแข็งแกร่งให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มพลังพร้อมสารเพิ่มคุณภาพระดับพรีเมียมจากอเมริกาและการันตีคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับ API ขั้นสูงสุดครับเอาจริงๆตัวนี้นอกจากว่าเราจะสะดวกสบายในการเติมใช่ไหมครับความสะอาดคือมั่นใจแน่นอนครับว่าไม่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในเครื่องยนต์เราน้ำมันเครื่องใหม่กิ้งเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าขับออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงเลยครับเสียงเครื่องยนต์เงียบขึ้นนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีขึ้นพอสมควรเลยนะครับนี่ติดเท้าเลยตอนนี้เราอยู่บนทางด่วนแล้วเพราะว่า Furio นะครับก็ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานลื่นไหลมากกว่าเดิมนั่นเองครับตอบสนองกับอัตราเร่งที่เราต้องการได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับขับสนุกขึ้นเยอะครับถ้าเกิดเราเลือกน้ำมันเครื่องที่เบอร์สูงเกินไปหนืดเกินไปเงี้ยมันทำให้รถมันอาจจะอืดได้ครับแล้วก็กินน้ำมันกว่าเดิมนั่นเองครับแล้วก็ยังช่วยให้เครื่องยนต์ของเรานะครับสะอาดอยู่เสมอด้วยนะครับตอนวิ่งนะครับเสียงเครื่องเงียบลงอย่างเห็นได้ชัดไม่สั่นสะท้านนิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับนอกจากปกป้องเครื่องยนต์ของเราแล้วทาง Furio นะครับยังช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอีกด้วยครับด้วยความหนืด 5W30 และยืดอายุการใช้งานของน้ำมันเครื่องมากขึ้นถึง 15,000 กิโลเลยครับ
สำหรับ Furio Fully Synthetic นะครับหลายคนคงคิดว่าแพงครับแต่โดยภาพรวมนะครับผมว่าคุ้มมากๆครับประหยัดกว่าลดค่าใช้จ่ายในการเข้าศูนย์ครับไม่ต้องกังวลถึงแม้ว่าเราจะวิ่งระยะเกิน 10,000 กิโลก็ตามครับสำหรับใครที่ใช้รถดีเซลแบบ Fortuner SUV MPV ที่ต้องใช้งานหนักเป็นประจำนะครับ Furio Fully Synthetic Diesel 5W30 เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์จริงครับและหาซื้อได้ง่ายนะครับที่ปั๊มบางจากลองใช้แล้วคุณจะรู้สึกแตกต่างเหมือนที่ผมสัมผัสได้ครับ City lights moving under my feet. Windows down, the cold night air. วันนี้เราก็มาอยู่กับโดแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ขอมาตามติดหน่อยอยากรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับ ตู้ทึบ แนะนำตัวนิดนึงครับ ครับสวัสดีครับผมโดนะครับพี่อยู่กลุ่ม King Camber แล้วก็ Slow Ride ครับผม ในกลุ่มตู้ทึบที่วิ่งงานเนี่ยเรามีอยู่สักกี่คันนะตอนนี้ ทีมงานผมอะทีมงานตู้ทึบก็น่าจะมีเป็น10คันอยู่นะ10หลาย10คันเลย นี่แต่งทุกคันเลยปะเนี่ย ก็เป็นบางคันถ้าสุดๆจะมีอยู่มา 2-3 คัน รถวิ่งงานมันต้องแต่งขนาดนี้ด้วย ส่วนใหญ่อะผมอะขับคันนี้คันเดียวออกงานด้วย เอารถที่ทำงานเนี่ย ไปออก แล้วก็ออกงานด้วย ใช่เผื่อมีงานปุ๊บก็ขับออกไปเลยไม่ต้องเอารถเก๋งไป แต่รถเก๋งก็มีแต่งมี แต่มันไม่มีเวลาไปเปลี่ยนรถเอาคันนี้แหละแล้วผมชอบด้วยว่ารถหากินอ่ะอย่างน้อยมันก็จะออกงานได้บ้างมันอาจจะแบบเป็นจุดเด่นด้วยอะไรอย่างนี้ถ้าเราขับรถเก่งไปอาจจะแบบเหมือนคันอื่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้สุดตาเท่ากับเอาคันนี้ไปออกงานใช่เพราะว่าหลังๆเนี่ยเราจะเห็นกลุ่มของโดไปแล้วมันจะค่อนข้างเด่น เพราะว่าเป็นรถที่วิ่งงานตอนแรกก็คิดว่าแต่งแค่ทำทรงเฉยๆไม่ใช่ใช่ไหมวิ่งจริงๆคือวิ่งจริงๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนผมวิ่งงานกันไปหาเงินเพื่อมาแต่งคันนี้ปกติแล้วเนี่ยรถพวกสไตล์ตู้ทึบรถคอกกับส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยได้เน้นเนียบใช่ป่ะเขาจะแบบเซอร์หน่อยทำไมถึงเลือกที่จะแบบทำให้มันเนียบขนาดนี้ไม่รู้อะผมเป็นคนชอบแต่งรถแล้วปลูกฝังจากรุ่นพี่ในกลุ่มด้วยว่าเขาเป็นคนเนียบผมก็เลยต้องเนียบตามเขาไปหมดเลยทุกอย่างต้องเป๊ะนิดนึงก็ไม่ได้ผมนิดนึงก็ไม่ได้พูดได้ไหมว่าจริงๆหลักๆก็คือเนี่ยที่หางานหาเงินมาก็คือเพื่อที่จะมาลงใช่ ลงตลอดเลยพี่เงินออกปุ๊บแต่งอะไรดีเดือนละอย่างหรือเดือนหนึ่ง2 อย่างถ้าสมมติเราทำยอดได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เจียดผ่อนรถด้วยแล้วก็เจียดนี่ด้วยแต่งรถด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหลักๆวันนี้นี่เดี๋ยวเราจะไปวิ่งงานที่ไหนกันเนี่ยก็รับงานจากในคลังวังน้อยครับไปส่งสนามบินดอนเมืองเพราะว่าพัสดุจะเป็นส่งออกต่างประเทศวันนี้ขอตามติดโดซะหน่อยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเหมือนจะมีรวมกลุ่มกันเล็กน้อยเนาะรถแต่ละคันสดๆทั้งนั้นผมคัดมาแล้วจ็อบนี้นี่กี่คันที่ต้องวิ่งงานวันนี้4คันพี่วันหนึ่งนี่วิ่งกี่จ็อบถ้าสำหรับผมอะประมาณ 2-3 จ็อบแล้วแต่หน้างานถ้าหน้างานเยอะก็จะมา3จ็อบนี่ในทีมเป็นตู้ทึบหมดเลยปะตู้ทึบหมดเลยพี่มีรถคอกด้วยปะก็มีด้วยครับมีด้วยแล้วคอกกับทึบมันต่างกันยังไงต่างกันพี่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถตู้ทึบก็จะเป็นพวกพัสดุพวกกล่องพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกที่เปียกน้ำไม่ได้ที่มันเปียกน้ำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ถ้าเป็นคอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผักพวกที่เราเห็นในตามตลาดอย่างเงี้ยพี่เพราะว่าส่วนใหญ่รถคอกจะเข้าตลาดกันนอนจริงๆมันนอนเดี๋ยวนอนได้นอนไงวะก็เดี๋ยวเอาหมอนมาวางตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วเราก็ตีเอาเท้าเหยียดไปนู่นโอ้โหใช่เราก็ดันเบาะมาข้างหน้าโคตรแคบเลยนะนอนจนชินแล้วพี่แล้วใส่เบาะคาร์บอนหลังแข็งซะด้วยแต่ก็ไม่ได้กินนอนบนรถบ่อยๆนะไม่ได้ทุกวันหรอกพี่เอาแค่แบบช่วงว่าเรากลับบ้านเราไม่คุ้มอ่ะก็เลยอาบน้ำปั๊มตีกลับไปแล้วก็ตีกลับมาเนี่ยไม่คุ้มพี่เรื่องเวลาอาจจะกลับบ้านไปนอนได้แค่ชั่วโมงนึงแล้วต้องกลับมาแล้วสู้นอนเนี่ย4 ชั่วโมงเมื่อกี้ตอนแรกเราบอกพี่ว่าเราติดถุงลมแค่ข้างหลังข้างหลังเดียวพี่แล้วทำไมข้างหน้าติดไม่ได้อะเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมถึงผมยังไม่อยากใส่ถุงหน้าแต่ปกติไม่มีคนนั่งเลยใช่ปะไม่มีแล้วพี่ก็ต้องเอ็นอย่างนี้เลยฮะแล้วก็ขยับตัวก็ได้พี่เอาหลังพิงกับข้างหลังเอาไม่มีคนนั่งอยู่แล้วพี่ผมหลังแข็งนี้เลยฮะปกติมันมีพิงไม่ใส่ผ้าซะหน่อยชอบแบบนี้พี่มีดิบดิพี่มันนั่งไม่ปวดหลังจริงนะผมนั่งไปอุบลมาแล้วนะขับไปอุบลมาแล้วก็เฉยๆไม่รู้สึกปวดอะไรเลยพี่โหดเมื่อก่อนโดวิ่งรถตู้เหรอใช่ครับพี่แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นตู้ทึบอ่ะพิษเศรษฐกิจโควิดครับพี่เล่นซะอ่วมเลยก็เลยต้องหันเหมาทางนี้ครับพี่แล้วช่วงโควิดช่วงนั้นอ่ะอาชีพส่งพัสดุมันวิ่งได้ตลอดพี่ล็อกดาวน์จะได้ไหมพี่4 ทุ่มเขาห้ามรถออกอ่ะตู้ทึบออกได้พี่ขับกันควันท่วมส่งของได้อยู่ครับพี่มันเป็นยกเคสพิเศษพี่เราขายรถตู้ทิ้งแล้วเราก็ต้องมาซื้อรถเองใช่ไหมอย่างเงี้ยใช่พี่ซื้อรถกระบะ1 คันเป็นตอนเดียวแล้วก็ไปใส่ตู้อย่างนี้เราก็ต้องเอางบตัวเองก่อนในตอนเริ่มต้นถูกต้องไหมใช่พี่ใช่อันนี้ซื้อมือ1ครับพี่ป้ายแดงคันนี้เราซื้อป้ายแดงเลยเหรอใช่ซื้อมานี่5จะเข้า6 ปีแล้วพี่จะเข้าปีที่6แล้ววิ่งกี่แสนโลแล้วเนี่ย
400,000 หาเงินได้เกินรถแล้วมั้ง เกินพี่แต่งรถกระจุยเลยเนี่ย สมมุติมีคนอยากจะวิ่งเงี้ยแนะนำมือหนึ่งหรือมือสองสมมติจะเริ่ม ถ้า เนี่ย อยากตั้งตัวเลยนะพี่ ผมแนะนำให้ซื้อมือสองดีกว่า เพราะว่ามันจะคืนทุนเร็ว ถ้าซื้อมือหนึ่งเลยอ่ะกว่ารถจะผ่อนหมดอ่ะมัน 5-6 ปีพี่ ถ้าเราซื้อมือสองประมาณ 3 ปีแล้วก็คืนทุนแล้วพี่รีบหาเงินโปะไปพี่มือสองสภาพดีๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ แต่เราคือเหมือนขายคันนู้นได้ด้วยอะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ครับก็เลยไปซื้อป้ายแดง แล้วแม่บอกว่าเอ้ยซื้อป้ายแดงไปเถอะมันไม่ต้องซ่อมอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามานั่งคิดว่าถ้าเราซื้อมือสองป่านนี้เรามีเงินมากกว่านี้อีกใช่ออนิวตัวเก่าพี่รู้ไหมขายอยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ยออนิวตัวเก่าขายอยู่ประมาณ100,000ปลายเองแต่ถ้าเป็นตัวบอดี้2020อะอยู่ประมาณ300,000ต้นเองพี่อ๋อเหรอใช่มันราคามันหายไปครึ่งเลยนะพี่เพราะคันนี้ผมซื้อมา5,900,000แล้วก็เอาไปเก็บเครื่องเก็บอะไรให้มันวิ่งได้ใช่ทำให้มันสมบูรณ์แล้วสมมุติว่าเราได้เงินมา100 บาท เราแบ่งเก็บยังไงวะจะแต่งรถอ่ะเดือนละอย่างแต่ถ้าวันเดือนไหนมันทำยอดได้เยอะเดือนหน้ามีงานโชว์รถแล้วเราก็ขยันหน่อยขยันหาเงินหน่อยหาเงินเพื่อไปแต่งรถเพื่อจะเอารถไปออกงานโชว์นี่แหละพี่อ๋อไม่ได้เลือกแบ่งเก็บ100 บาทแต่เลือกที่จะหาให้ได้200 บาทแทนใช่พี่ ก็คือหาเพิ่มขยันเพิ่มเอาตามที่ร่างกายเราไหวนะไม่ใช่ว่าฝืนง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ถ้าง่วงจริงๆนะพี่จอดนอนเถอะพี่เชื่อผมอย่าฝืนแบบอย่าแบบอีกนิดนึงน่าจะถึงแล้วสักพักน่ะลงข้างทางพี่เป็นกันหลายคันเลยพี่ผมอยากฝากบอกทุกคนว่าถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนพี่ดีกว่าเราเสียเวลาจอดรถซ่อม3 เดือนพี่เชื่อผมตู้ซื้อแพงไหมไม่น่าแพงมั้งตู้พี่ผมพูดจริงนะมันมีตั้งแต่เริ่มต้น17,000ยัน70,000เลยพี่70,000นี่คือตู้ใสไงพี่แบบใสหมดทุกด้านเลยพี่เป็นอะคริลิกใสกิ๊กเลยนี่ต้องเลยด้วยเนี่ยอันนี้เนินรับแขกพี่ยังไม่สูงข้างในสูงมีเนินรับแขกด้วยเหรอนี่เนินรับแขกเนี่ยผมยกถุงนะแต่ก็ไม่ได้สูงมากหรอกพี่สูงมากเขินขึ้นให้ดูเลยเนี่ยโอ้โหแคทเลยโดนทุกวันพี่แล้วถ้าเราติดหน้าเราก็ยกสูงได้ไหมเหรอถุงลมผมกลัวมันแตกกันเลยพี่คือผมไม่ได้วิ่งหน้างานแค่ตรงนี้บางทีผมอาจจะไปแบบเชียงใหม่บ้างอุบลบ้างขึ้นเหนือล่องใต้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมกลัวว่ามันเกิดปัญหากลางทางเกาหัวเลยนะพี่สไลด์แพงนะพี่ผมยังหวั่นตรงนี้อยู่ผมยังไม่กล้าตอนลองรอให้พวกที่เขาใส่ถุงหน้าวิ่งให้ผมดูก่อนว่ามันจบจริงๆแล้วผมค่อยทำรอมั่นใจจริงๆก่อนรอให้คนอื่นเขาบรรลัยไปก่อนไอจะใส่มันใส่ไม่ยากหรอกพี่ไอถุงหน้ามันไม่กี่บาทหรอกพี่แต่ว่าผมกลัวไอมังกี้ไลท์ไงข้าวลิงกลัวเลยพี่หน้าเจอเลยนะพี่ไปถึงงานสายงานมีปัญหาอีกมันหลายอย่างพี่คือเขาไม่ได้ห้ามแต่งหรอกแต่คุณก็ต้องอย่าให้รถคุณเสียหายไปงานไม่ทันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะใช่แต่ท่อเราเงียบอยู่นะรถผมเงียบเหมือนเป็นซินเลยป่ะเวลาผมสตาร์ทรถนอนไงพี่มันจะได้ไม่ได้รำคาญบ้านข้างๆหรือรบกวนคนอื่นคือฟรีแลนซ์แหละใช่ป่ะก็คือฟรีแลนซ์แหละพี่อยากหยุดวันไหนก็หยุดแต่เราคิดว่าถ้าหยุดแล้วเหมือนทำตังค์หายวันนี้เราหยุดวันนึงปกติเราเคยวิ่งได้วันละ1,500 1,600เงี้ยวันนี้ไม่ได้เงินสักบาทเหมือนเราทำตังค์หาย1,500 1,600ก็รู้สึกเสียดายตังค์อะไรเงี้ยวันแรก1,500 2 วันก็ 3,000แล้วนะพี่3 วัน 4,500พี่มันเยอะนะว่ะพอ3 วันปุ๊บหยุด3 วันปุ๊บโอ้ยเงินตั้ง1,000,000เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมเพลินๆนะยกตูดสูงๆนะแล้วหน้าพุ่งมาเลยนะลิ้นหน้ากระจุยเลยเลยอันนี้ดูรูหน้าเลยรูเบิ่มเริ่มเลยนะพี่แต่จริงเราหลบได้นะเดี๋ยววิ่งให้ดูเลยนะว่าทำไมผมถึงดูโอ้โหมันเนินไว้ดักรถบรรทุกกันสิรถบรรทุกด้วยพี่แล้วตอนกลางคืนรถจอดเต็มเลยเนี่ยดูดิรูดเนี่ยเราต้องยกตูดช่วยเนี่ยถ้าขับเดิมๆก็ไปชิวแบบนั้นแล้วแต่เรามันเตี้ยไม่ได้พี่รถต้องแต่งช่วงคืนนะหลบไม่ได้เลยก็ต้องรับสภาพเป็นรูดกันคลึกคาดรถเยอะเหรอเยอะพี่กลางคืนแล้วตอนรถตู้ที่เราแต่งเราก็วิ่งงานอยู่ใช่ป่ะวิ่งงานพี่วิ่งงานทัวร์โอ้วิ่งรวยเลยแหละพี่วิ่งมีงานทุกวันนี่คือชาวแก๊งใช่คันขาวเปลี่ยนล้อป่ะใช่พี่เปลี่ยนล้อใส่กระทะผ่ากระทะออกลึกถุงลมหน้าหลังหมดเลยป่ะคันขาวจะเป็นถุงลมคันนี้สดคันสีบอลสดโอ้โหเราขึ้นคันแรกขึ้นคัน3พี่2คันนี้ขึ้นแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นล้อผมมาแล้วคือหน้าที่ไม่ได้ขับอย่างเดียวแค่เราต้องขนขึ้นของเองต้องไปอาบน้ำอะไรนี่มาแป๊บเดียวเต็มแล้ววะแป๊บเดียวเต็มพี่แป๊บเดียวทีมงานคุณภาพ
รวดเร็ว รวดเร็ว กี่คันเนี่ยวันนี้ สี่พี่คันนี้รถผมและน้องแล้วก็รถซุปอีกคันนึง อันนี้ก็พวกที่กวนๆออกมีตติ้งด้วยกันปะ ใช่ ก็คือวิ่งงานด้วยกัน มีงานด้วยกัน มีตติ้งด้วยกัน ใช่มีงานก็แต่งรถด้วยกันอะไรด้วยกันแชร์ข้อมูลด้วยกัน โหแต่หน้ามันเตี้ยกว่าเราเยอะเลยอะ เยอะแต่มันไม่ค่อยมาครั้งนี้ อ๋อเห็นบอกรูดยับเลย รูดดิลิ้นหน้ากระจุยกระจายหมดแล้วอ่ะ คันนี้หล่อนี่คันสุดท้ายแล้ววิ่งงาน นี่คันสุดท้ายแล้วก็หมดแล้วดิ หมดแล้วพี่เดี๋ยวเราจะไปคลังสินค้าที่ดอนเมืองกันแล้ว ไม่พอต้องไปเอารถโดมาขนเพิ่มไม่หมดอ่ะ รถใส่รถน้องคันเมื่อกี้ไม่หมดเราก็ต้องมาใส่รถเราเพราะรถเราเหลือเฟือ เรียบร้อย เรียบร้อยพี่เรียบร้อยขึ้น4คัน หลักๆก็คือมาแล้วก็มาขึ้นเอง แต่ส่วนใหญ่มันเป็นกล่องแป๊บเดียวมันก็เต็มตัวแล้วนะออกมากันครบแล้วไปลุยต่อ1 วันกับตู้ทึบคันนั้นน้องบิ๊กใช่ ใช่ใช่ ไม่มีถุงหน้าไม่เหรอ ไม่มีถุงหน้าสดเลย ซึ่งเมนเตี้ยกับเราอีกอะวันนี้เรารูดเหรอ ใช่ให้รอดูดิ ใช่แล้วพี่รอดูอ่ะ โหดจัด นั่นเดี๋ยวผมเขียนให้ อ๋อ ผมว่านะ อ๋อก็ต้องเลย มันก็โดนเหมือนกันแหละนะ มันก็รูดไปเลยอะ ใช่ แต่ผมมายกตูดก็สูงเหมือนกันนะเนี่ยแม่งโดนเลยเนี่ย อืม เห็นยางเห็นรอยยางเนี่ย อ๋อเส้นเทสเหรอ่ะ เป็นเทส ก็คือนี่คือแบบรวมตู้ทึบแต่งเหรอ ใช่พี่รถทุกสวยๆมากๆหลายคันอยู่ในครั้งนี้นะพี่ เหรอ ไม่ใช่แค่พวกผมแค่นี้นะแนวเครื่องแรงแนวสวยแนวแบบติดพื้นก็มีนะติดพื้นที่กับผมก็มี ก็คือถุงลม4 ต้นเลย ใช่กองพื้นเลย ไม่เถียงพี่มีคนเตี้ยกว่าผมก็มีแต่ผมไม่ไหว เราไหวเท่านี้นะ ไม่เท่านี้ แล้วที่เห็นแบบดูตอนนี้วิ่งงานโอเคแบบเนี้ยเคยมีวันที่แย่ๆไหมกับการที่เราวิ่งอ่ะมีเคยถึงขั้นต้องแบบต้องขายรถต้องอะไรเลยไหมหรือไม่ถึงขั้นนั้นพี่ อ่า พอเวลาเรามีปัญหาเนี้ยเราปรึกษาน้องๆปรึกษาอะไรเงี้ยน้องให้คำตอบได้ดีปุ๊บก็น้องก็ช่วยกันพี่ส่วนใหญ่เราจะช่วยกันมากกว่า เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่เรื่องงานมีปัญหาเงี้ยเราก็รีบไปช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่กันเป็นพี่น้องแล้วพี่เราอยู่กันมาหลายปีแล้วมีช่วงแบบงานน้อยไหมหรือไม่มีพี่ช่วงงานน้อยก็คือถ้าแบบช่วงที่มันงานน้อยจริงๆอ่ะก็คือก็แบ่งกันวิ่งนะอาจจะแบบวันนึงตกคนละงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ซุปก็จะเป็นคนบอกว่าช่วงนี้งานน้อยนะก็แบ่งกันวิ่งนะพยายามเลี้ยงรถไว้ให้รถอยู่กับเราให้ได้มากที่สุดไม่ให้ถึงต้องขายรถใช่ก็คือช่วยกันแบ่งงานกันใช่ที่เราแย่ที่สุดคือตอนที่วิ่งรถตู้มากกว่าใช่พี่ช่วงโควิดเงียบจริงพี่6-7 เดือนหลายปีแล้วนะพี่เกินไม่มีงานนะใช่พี่แล้วก็เห็นเนี่ยแหละเห็นซุปมันวิ่งทุกวันน่ะเมื่อก่อนแบบเราไม่มีงานรถตู้ปุ๊บใช่ไหมเราก็จะไปนั่งเล่นบ้านซุป2 ทุ่มปุ๊บพี่ผมไปก่อนนะไปไหนวะก็ขับรถตู้ทึบไปจนแบบ2-3 อาทิตย์อ่ะเอาบ้างว่ะอยากลองว่ะพาพี่ไปในคลังสินค้าหน่อยพี่ก็พาไปงานก็ไม่ได้ยากนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้าช่วงงานเยอะก็ต้องช่วยกันวิ่งนะเพื่อให้งานมันสำเร็จรุ่ล่วงในแต่ละวันต้องจบงานกันให้ได้ทุกวันแบบบางวันสมมุติว่ามีทั้งหมด50 งานแต่รถเรามี30 คันอย่างเงี้ยเราก็ต้องรีบมาลงงานแล้วก็รีบกลับไปเอาอีกรอบนึงเพื่อให้งานมันสำเร็จตามรอบโอ้โหแล้วทัดตีมันถูกแล้วน่ะไหวไหมเนี่ยพี่เราเอาบ้างดิเราดูเลยเราก็โดนเนี่ยเราก็โดนเหมือนกันเขาแข่งกันนะโดนทุกคันหมดพี่ก็เรียกว่าเนินรับแขก แล้วอย่างนิยามเพราะว่ารถทำกินของเราคืออะไรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยไหมตอนนี้ใช่พี่อยู่กับมันปีนึงก็อยู่กับมันเกือบทุกวันนะพี่อยู่ห่างกันไม่เกิน2 อาทิตย์หรอกพี่คันนี้นี่เรียกว่าอยู่มากกว่าบ้านเลยมากกว่าบ้านพี่ มีช่วงนึงอ่ะผมต้องเก็บเงินไปญี่ปุ่นใช่ไหมผมนอนในรถประมาณครึ่งปีใช่เหรอจริงๆนอนรถครึ่งปีแต่ผมกลับบ้านวันอาทิตย์นะกลับบ้านวันอาทิตย์ไปอาบไปซักผ้าแล้วก็เก็บกระเป๋าเสื้อผ้ามาแล้วก็มานอนเพื่อไม่อยากกลับบ้านอ่ะเพราะว่าจากปักผมจบงานดอนเมืองอ่ะกลับบ้านแล้วมาปักเกร็ดอ่ะมันเสียประมาณวันละ300ค่าทางด่วนค่าน้ำมันและทางด่วน300เดือนนึง 9,000 เลยนะพี่ถ้าเรานอนใกล้ๆคลังก็จะประหยัดค่าน้ำมันค่าอะไรตอนนั้นแบบอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยตอนนั้นไปเที่ยวญี่ปุ่นมันต้องเก็บเงินไงพี่ไปญี่ปุ่น15 วันนะพี่100,000 กว่า แล้วก็ไม่พอต้องเก็บเงินมาทำสีคันนี้อีกไงแต่งคันนี้แล้วนะเพราะว่ากลับญี่ปุ่นมาผมจัดชุดใหญ่ไปอีกเกือบ100,000คันนี้เพราะนี่เพิ่งทำสีได้ไม่นานนี่ใช่ใช่ทำรถเข้าวันที่8 มกราแล้วก็บินเลยผมบินมาญี่ปุ่นเลยแล้วก็รถเสร็จอะทำสีเสร็จตัวถังเสร็จอะ14 มกรา
ไวมากโอ้โห แกวางแผนไว้เสร็จแล้วล่ะช่วงที่ ใช่ ช่วงที่ไม่อยู่ก็เอาเข้าไปทำสี ใช่ แล้วก็พอกลับจากญี่ปุ่นมาเราก็มานั่งไล่ใส่อะไร เราทำรถคือถ้าเราไปญี่ปุ่นกลับมารถต้องเสร็จ เพราะว่าถ้าไม่งั้นอ่ะมันจะกลายเป็นรถเราหาเงินกับมันไม่ได้ ใช่ ยิ่งเราหยุดอยู่บ้านนานเท่าไหร่รายได้เราก็ยิ่งหายไป Lost in the neon, fading away. Riding through the city where the lost souls stay. 808 bumping, heart beating slow. Got nowhere to be, just letting it flow. Lost in the rear view, smoke in the air. City so quiet, like nobody's there. ตู้ทึบคนขับอาจจะเหนื่อยแต่เครื่องยนต์เหนื่อยกว่าเยอะเลยนะครับเพราะถ้าเครื่องพังเท่ากับงานหยุดรายได้หายทันทีเราจึงต้องมีตัวช่วยดีๆอย่าง Furio Fully Synthetic Diesel ตัวนี้เขาใช้เทคโนโลยี Respopreg ช่วยสร้างฟิล์มน้ำมันให้ทนและวิ่งหนักแบกของหรือความร้อนจัดๆก็ยังเอาอยู่ครับช่วยลดการสึกหรอเครื่องสะอาดยืดระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้อีกประหยัดทั้งเงินเวลาสรุปง่ายๆรถไม่พังงานไม่สะดุดสายแบกสายทำเงินต้องมีติดไว้เลยครับเราเป็นคนในนี่จ่ายงานอ่ะ ใช่ครับ แล้วเราแบ่งหน้าที่อะไรกันยังไงครับ งานมาเท่าไหร่ก็เฉลี่ยให้เท่ากันทั้งหมด แล้วทำไมถึงหันมาเปลี่ยนมาเป็นตู้ทึบอ่ะ ผมว่ามันหากินได้ทั้งปีครับ มีช่วงจังหวะโควิด หรือว่าเกี่ยวกับพวกความมั่นคงอ่ะ เราก็ยังวิ่งได้ มันก็ยังส่งพัสดุได้ทุกวัน แล้วอย่างนี้ในทีมเรามีกี่คน มีกี่คันดีวะ ถ้าเอารวมทั้งหมดของพวกผมก็100แต่การดูแลของผมอ่ะ มีอยู่ 4-50 คัน ผมจะแบ่งกับพี่สาว พี่สาวผมจะดูกลางคืน ผมดูช่วงกลางวัน ใช่ พี่สาวจะหนักก็ประมาณ100ผมก็ประมาณ5-70 แล้ววันหนึ่งวิ่งกี่รอบ วันหนึ่งถ้ามันอยู่ที่คนขยันนะ มันจะมีคนขยัน แล้ แล้ว ก็คนที่แบบว่าคิดขอวันละ2 รอบพอ แต่ถ้าใครขยันก็3-4แล้วแต่บางคนรับ แล้วอย่างนี้มีรับสมาชิกเพิ่มไหม รับก็คือรับเรื่อยๆพี่ ใครแบบว่าเหมือนเพิ่งเริ่มซื้อรถมาเริ่มทำก็ลองติดต่อเรามาได้ ใช่ครับยิ่งชอบเลยผมพวกเพิ่งซื้อรถมาเพิ่งแล้วก็เข้ามาที่เราอะเราก็จะจ่ายงานเลี้ยงงานให้ตลอด แล้วต้องแต่งวะเนี่ย ไม่ครับ ผมสไตล์ผมชอบคนมาเดิมๆมากกว่า มันวิ่งได้ทุกงานพี่ แต่ถ้าใครแต่งปุ๊บมันจะวิ่งแค่เฉพาะงาน อ๋อ อันนี้ก็คือแบบสนิทกันก็เลย ใช่ครับ อันนี้คือยุคแรก ยุคแรกแก ยุคมาคู่กับพวกผมเลย อ๋อนี่ก็เท่ากับแสดงว่าไม่ใช่ว่าจะแต่งทุกคันก็จะมีพวกเดิมๆด้วย ใช่ครับคือว่าถ้าแต่งทุกคันอ่ะ งานที่จะรับมาส่วนใหญ่อ่ะต้องเลือก แต่ถ้าแบบมีแต่งมีเดิมมีบรรทุกมีเสริมแหนบมีเพาลอย ผมก็จะแยกงานให้ได้ หัวหน้างาน หัวหน้า แล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งงานต่อ วันนี้ไปของ5ครับ อ๋อ ไปงานตู้ทึบ เนี่ยแบ่งไปตาม เดิมมาเป็นอย่างนี้ครับตัว4x4 อ๋อเอาตัวสูง ผมยกลูกกระบะ4x4ใส่ อ๋อเอากระบะยกสูงใส่ ใช่ครับ มันก็เลยโป่งใหญ่ อันนี้เน้นบรรทุกแค่อย่างงี้ นี่มันทุกครับ ใช้งานเลย พิ พี่ กัดหลายตันครับพิกัดหลายตัน พิกัดไรตัน เดี๋ยวไปสนามต่อฮะ มีแข่งตู้ทึบ ครับผม เจอกันครับ ครับผมเลยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยพี่แป๊บเดียวใช่ไหมประมาณ3 ชั่วโมงได้เงินแล้ว จบต้องปิดฝาตู้แล้วก็เท่ากับเสร็จแล้ววัน จบ นี้ งานใช่ จบแล้ว จบแล้ว1 งานจริงๆมันมีอีกงานหนึ่งแต่ตอนดึก แดกตู้ทึบเลยเดี๋ยวนี้ ใช่พี่ เหี้ยโหดว่ะ แล้วตู้ทึบเดี๋ยวนี้วิ่ง9แล้วนะ เอาเรื่อง รถกระบะใส่ตู้วิ่ง9เร็วสุดตอนนี้ 9.3 เหี้ยโหดจัด แล้วอย่างที่เราวิ่งเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายแฝงที่เราจะทำให้เราแบบว่าขาดทุนบ้างไหมอย่างพวกค่ายางค่าอะ ก็ ไร นั่นแหละพี่ค่ายางค่าถ่ายน้ำมันเครื่อง มีแค่นั้นแหละพี่ไม่มีอะไร ก็ดูแลรักษารถตามปกติ อ่าฮะ ก็คือถ้าเราวิ่งงานเยอะมันก็สึกหรอเยอะ เราก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน อืม แต่ถ้าวิ่งอย่างเงี้ยรถไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่พี่ ถ้าวิ่งแค่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยรถมันไม่ค่อยช้ำ อ๋อเหรอ แต่ถ้าวิ่งออกต่างจังหวัดเนี่ยรถจะช้ำเยอะ ค่าทางด่วนค่าน้ำมันค่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าคุ้มไหม คุ้มพี่ก็ผมหักแล้วอ่ะ ผมวิ่งวันละ2 งาน อืม ผมหักแล้วผมเหลือวันละ 1,000 บาทอะ อ๋อก็ยังโอเค แต่ค่าเที่ยวก็อยู่ประมาณ 1,500-1,600อันนี้รวมกินแล้วนะ กินน้ำมันทางด่วน เคยมีพลาดอะไรบ้างไหม พลาดเรื่องเวลามากกว่าพี่ไปสายบ้างอะไรเงี้ยแล้วรถติดบ้างหรือรถยางแตกอย่างเงี้ยขึ้นงานมาเหยียบตะปูอย่างเงี้ยยางปุ๊บต้องปะยางแล้วก็ต้องถ่ายรูปแจ้งไปในกลุ่มงานว่ารถผมยางแตกนะไปถึงล่าช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งเขาไว้เวลาเราจะได้ไม่เสียค่าปรับเรื่องตกเวลา อ๋อ เพราะว่า มีค่าปรับด้วยใช่ไหม มีค่าปรับด้วยพี่ถ้าเราไปไม่ถึงในตามเวลาที่เขากำหนดก็จะเสียค่าปรับ แต่ถ้าเรามีเหตุผลว่าทำไมเราถึงไปช้า
รถติดรถเสียยางแตกเรามีอะไรไปแย้งเขาก็จะไม่เสียค่าปรับ อ๋อทุกอย่างมันต้องตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะ ใช่พี่ เพราะอย่างอันนี้ก็คือก็จะมีเวลาที่เดี๋ยวเครื่องต้องขึ้นใช่ไหม ใช่มันมีไฟบินด้วยพี่แต่ทุกอย่างงานพวกนี้มันมีเวลาหมด ถ้าเราเอามาวิ่งงานเนี่ยพวก 1.9 จะไม่ค่อยเวิร์กเหรอ ก็ถามมันเวิร์กไหมมันก็วิ่งน้ำหนักเยอะๆเหนื่อยพี่มันเหนื่อยมันสู้พวกเครื่อง3,000ไม่ได้กำลังมันเยอะกว่า เหมือนแบบถ้าซื้อนะก็ต้องมานั่งทำเครื่องอีกอะไร ทำเครื่อง งี้ อีกใช่พี่ทำเครื่องให้มันแรงอีกเพื่อว่าให้รับน้ำหนักแบกรับน้ำหนักที่เราได้บรรทุกไป อ๋อเราก็เลยเลือกเป็น 3,000 กันมากกว่า กู3,000แรงก็ตายพี่ ส่วนใหญ่ทำเยอะไหม ถ้าส่วนใหญ่นะที่จะเจอก็จะมีแค่รีแมปเดียวรีแมปอย่างเดียวแค่นั้นพี่ แล้วของเราอ่ะ ก็ไล่ข้างหมดเลย อ๋อของเราอะไรข้างด้วย เดี๋ยวเขาไปเปิดที่สวนสาธารณะก็ได้พี่เดี๋ยวเปิดให้ดู ได้ เหลือแค่ใส่แคมอย่างเดียวนอกนั้นใส่หมดแล้ว ก็คือเราอยากแต่งด้วยแหละ ใช่ แต่ว่าเราก็แต่งนะรถผมก็ท่อไม่ดัง แต่ของพวกแก๊งเราท่องเงียบหมดเลยนะ เงียบหมดเลยพี่ ผมจะทำอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเท่าไหร่ คือเราก็ไม่ได้แนวซิ่งจ๋าเราเน้นสวยๆฟิตเมนต์ดีๆมากกว่า ใช่พี่แล้วก็เวลาท่อมันดังขับแล้วมันรำคาญพี่80เนี่ยเสียงอื้อเข้ามาในหูเนี่ยฟังเพลงไม่รู้เรื่องเงี้ยดูเหมือนเราจะดูหนังอะไรอย่างเงี้ยดูไม่รู้เรื่องพี่ หรือเราจะสตาร์ทรถนอนเนี้ยเราไปจอดนอนข้างที่โรงงานแล้วมันติดกับย่านชุมชนบ้านคนอย่างเงี้ยแล้วถ้าเรารถท่อมันดังๆเงี้ยก็รบกวน คนอื่น บ้าน เขา ข้างเขาใช่ นี่เหลือ2 คันแล้ว เหลือ2 คันแล้วพี่อีก2 คันไปวิ่งงานต่อ อีกคันหนึ่งไปสนามด้วย อีกคันหนึงไปสนามอีกคันหนึงไปวิ่งงานต่อ บิ๊กเขาเป็นสายนี่ปะสายเช้าใช่ไหมให้สายกลางคืน สายคืน เจอกันอีกจุดหนึ่งก็ไม่ใช่รถวิ่งงานใช่ไหมเป็นรถแต่งสวย เป็นรถแต่งสวยเตี้ยติดพื้น แล้วก็หลากหลายสไตล์พี่วาวอันนี้ถุงซ้ายถุงขวา อันนี้ขึ้นคู่ลงคู่ อันนี้ปั๊มลมทำงาน เปิดปั๊มลมทำงาน แล้วก็อันเนี้ยปุ่มกดมาล่าสุดเนี่ยจะเป็นปุ่มทิ้งน้ำทิ้งน้ำในถัง อยากเตี้ยก็ต้องทำใจ ลูกสูงด้วยรูดไปดิรูดแล้วบิ๊กว่าแต่เขาเลยเราก็รูดแต่เรายกได้ ยังโดน กระแทกอยู่ดีคัสซีมันเตี้ยมากนะ เตี้ยมากพี่นี่ขนาดผมยังโหลดไม่เท่าคนอื่นเขาเลยนะ บางคนเตี้ยสดที่ทำไงวะเนี่ย นู่นนะเตี้ยสดทำไม มีข้อมา อันนี้รถคอกในกลุ่ม อันนี้ถุงหน้าถุงหลังหมดเลย โหเสียงทโววิทย์อะมา ก็พวกผมถ่ายแฮนดี้แคปกันแล้วไปลงทิกตอกนะปิดงานเสร็จ เป็นงานเสร็จแล้ว มาต่อกันด้วยรวมกลุ่ม ใช่ อันนี้ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนๆที่ไปมีตติ้งด้วยกันใช่ปะ ใช่เพื่อนที่ไปออกงานด้วยกันหมดเลย6 คันทั้งหมดพี่ แต่แค่ว่ากวนนี้อาจจะไม่ได้วิ่งงานด้วยกันเฉย ไม่ได้วิ่งงานด้วยกันจะวิ่งงานก็มีแค่โดกับบิ๊กแค่นั้น โอ้โหแต่ละคันเท่ๆทั้งนั้นเลยนะ ใช่คัดมาแล้ว แต่จะเป็นแนวเดียวกันจะเป็นแนวคลีนเตี้ย เตี้ยแบบยุ่นหน่อยพี่ยุ่น ๆนี่อันนี้ก็เป็นรถที่ทำมาหากินแล้วก็ออกงานของโดด้วยนะครับทำอะไรไปบ้างเนี่ยคันนี้ ก็แปลงหน้าตอนแรกมาแปลงเป็นตัวหน้าปัจจุบันหน้า 2024 แล้วก็ใช้ร่างตรงนี้ตั้งแต่ตรงเนี้ยลงไปอ่ะเป็นของ m i l X 2025 ใช่ตั้งแต่ตรงนี้ไปคิ้วไฟคัสตอม อันนี้คัสตอมเอง อุดตัดหมอกเป็นชิ้นปกติจะเป็นช่องตัดหมอกผมก็ไปอุดเรียบ เป็นอุดเรียบไปเลย ทำสีไปเลยแล้วก็มีลิ้นหน้าอันนี้มีขาย ที่โดบอกว่าอาชีพเสริม ใช่ขายลิ้นหน้า ขายลิ้นหน้า ใช่ เฉพาะอีซูอะ รีโวอิสุ อ๋อ Revo ก็มีเหรอ ใช่พี่ ก็จะเป็นลิ้นหน้าฟิลแบบเลียดๆถาดๆอย่างงี้ ใช่เรียนแบบรถยุ่นหน่อยพี่ใช่แล้วก็มีฝาคาร์บอนเพราะว่ารถคีนเยอะแล้วผมก็เลยมาใส่คาร์บอนบ้างเมื่อก่อนแสดงเมื่อก่อนตอนนั้นคีนใช่ไหม ก็คือคีนหมดเลยเป็นฝาสีเป็นฝาไฟเบอร์สีเดียวตัวรถแล้วก็เปลี่ยนแนวใช่แล้วก็มีแก้มเจาะเรฟเฟรนซ์มาจาก IE พาร์ท IE อเมยะ
แต่เราตอนนั้นรถสีดำผมมันมองไม่ชัด ผมก็เลยเอาคาร์บอนมาใส่ เพื่อให้มันสะดุดตาว่ารถเราทำแก้มเจาะ ใช้แก้มเดิมทำเหรอ แก้มเดิมพี่อันนี้มันแก้มเหล็กแก้มเหล็กล้อเป็น GTC หน้า8หลัง9หน้า8หลัง9ออฟ37ข้างหลังออฟ44ใส่ GDC แล้วหล่อว่ะ หล่อจัดนะพี่นะ สเปคมันพอดีเลยเหรอ ลองมาหน่อยนึงพี่ติดตอนแรกเฉียดเบรกนิดนึงเฉียดจัดเลยอะผมกลัวลองมาจากฟิตเมนต์ออกมาหน่อยด้วยแล้วติดปะไม่ติดเลยนะพอดี ไม่ติดเลยพี่นิดเดียว แล้วเบรกเรากี่พอร์ตวะเนี่ย เบรกอันนี้เป็น4พอร์ตใหญ่เป็นเบรก Porsche รุ่นมาคารแต่ลูกสูบมันใหญ่มากเลยพี่ลูกสูบมัน ข้างหลังนี้ต้องลองมั้ยหรือมันพอดีเป๊ะ ข้างหลัง ฟิต พ เม อน ดี ต์ เป๊ะเลยพี่ ฟิตเมนต์สวยเลยอ่ะ 9พอดีเป๊ะเลย ก้าวพอดีกระบะเลยเหรอ ใช่อันนี้944กับยาง255แล้วก็เวลากดหมอบมาก็ เบียดเลย พอดี ใช่ นี่เราต้องเว้าคัสซีป่ะวะเนี่ย ว้าวครับพี่ ใช่ไหมไม่งั้นไม่รอดคือคัสซีอิซูซุจะค่อนข้างเตี้ยจริง แต่นี่มันคือเรากดหมอบสุดใช่ปะล่ะ ใช่พี่ ถ้ากับตอนนี้อาชีพเสริมเราคือทำชุดแต่งของพวกกระบะ ใช่ ประมาณนี้แหละ ทำชุดแต่งสำหรับรถกระบะตอนเดียว อันนี้มันคือต้องแยกเป็น2ชิ้นใช่ปะ ใช่เพราะว่ากระบะกับหัวเก่งมันให้ตัวได้ ถ้าเราทำเป็นชิ้นเดียวกันอ่ะมันจะเกิดการ แตก ร้าวใช่แตกร้าวได้ ถ้าเราเอาสเกิร์ตข้างออกปุ๊บมันจะเห็นคัสซีชัดเลยเอาใส่มาปิดไปท้ายคีน ชอบไฟท้ายบ้างเลย ไปท้ายคีนพี่ ปกติถ้ากระบะซิ่งจะไม่ค่อยใส่ไฟท้ายพวกเคลียร์ใช่ไหมครับ ใช่แต่นี้เราก็ ผมเป็นยุคแรกๆเลยที่ใส่กัน อ๋อแม่งสวยดีแล้วราคาไม่แพงด้วยเนาะ อืม นี่แหมแล้วท่อเป็นไอ้นี่ด้วยนะ แนว ท่อ 200ป่ะแนวรถดิฟเลย ท่อคู่ ท่อ กับ คู่ ซิน ไม่ เวีย เท่ากัน นะ ใช่ คือเรฟเฟอเรนซ์นี่คือพวก200ซินเวียเลยอะ เอามาจากตรงนั้นเลยพี่จริง แต่จริงแค่นี้ก็หล่อแล้วนะวิ่งงาน ใช่พี่ สีเงาแวบเลยแล้วประเด็นนะคือรถพวกเราอ่ะมันไม่ได้วิ่งในกรุงเทพเดี๋ยวมีไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ย ๆขึ้นเหนือ แล้ว ล่องใต้ไปหมดเลย ดูแลให้ยังไงให้มันเงาอย่างเงี้ย ล้างรถบ่อยพี่แล้วก็เคลือบรถบ่อย อืม ก็ต้องขอบคุณพี่กอง เอาก็คือไปล้างอันนี้ไปล้างที่สามพันจีเนี่ย ครับล้างเป็นบางครั้งพี่แล้วก็ใช้น้ำยาผลิตภัณฑ์เขา ไอ้ล้อพวกนี้มันก็ต้องคอยดูแลเนาะเราจะวิ่งงานฝุ่นเขือะๆเราก็ต้องเดี๋ยวมันจะเป็นคราบ ใช่พี่ ตอนนี้เท่าไหร่300เท่าไหร่ 300 กลางๆมั้งพี่ประมาณนั้น แต่ใจอยากได้ อยากปีนี้อยากขยับเอาสัก 400พี่ 400รถวิ่งงานของจริง รถไม่งานเทอร์โบใหญ่ อ๋อใส่โดโบใหญ่นี่หว่า ใช่ ใส่ไซส์ไหนวะเนี่ย AR58 พี่ AR58 แล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนปั๊มแล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำแล้วก็มีกล่องพ่วงรีแมปหมดเลยครบหมดแล้ว แต่เราไม่ต้องไปยุ่งกับไส้ในใช่ไหมพวกนี้ ยังไม่ยุ่งพี่ แต่ว่าปีนี้ว่าจะยุ่งอยากเป็นแคม ใช่เหร อ อ ยากเป็นแคมเอาเป็นแคมด้วย แล้วก็อาจจะจูนนิดหน่อยจูนเก็บอีกนิดหน่อยแล้วก็ขอสัก 400 แล้วมันมีผลกับเราวิ่งงานไหมมันกินน้ำมันขึ้นมากกว่าเดิมไหม ตอนนี้รถผมอะเติมเต็มถังอะได้ประมาณ1,000 โลพี่แต่ใช้งานในกรุงเทพนะแต่ว่าไม่ได้ช่วงรถติดนะเป็นช่วงที่วิ่งตลอดก็ตกเฉลี่ยกิโลละ2 บาท 3 2 บาท 5แล้วแต่สภาพถนนใช่พี่ ตายนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรกับเครื่องเยอะเพราะเราเน้นเรื่องความสวยงามมากกว่า ใช่พี่ก็วิ่งอยู่80ป่ะพี่จริงๆไม่รู้จะทำมาทำไมก็ไม่รู้แต่บางทีแบบเหงาๆแบบขับคนเดียวก็อยากแบบขับเร็วบ้างอะไรอย่างเงี้ย ภายในซะหน่อยมา ไปลืมเลยภายในนี่ รถใช้งาน รถใช้งานครับมีเท้าแขนคาร์บอนอันนี้ ใช่ คัต คาร์ ต บ อ อน น แล้วก็มีเบาะคาร์บอนงานสร้าง นี่ แล้วก็ผมอะไรนะดีคัทด้วยไงดีคัทหายากแล้วก็หัวเกียร์ที่ซื้อเนี่ยมันสีเดียวกับรถเลยซื้อมาที่ญี่ปุ่นมันสีเดียวกับตัวรถเนี่ยผมเลยซื้อมาโลบาไม่ทันหรอกพี่ขอโทษด้วย ตอนแรกจะทำโรบาร์ สั่งโลบาไว้แล้วไม่ทัน อันบนเลข0ข้างบนเป็นถุงขวา แล้วก็อันกลางเป็นถุงซ้าย แล้วก็สุดท้ายอันล่างสุดคือถังลมรถผมค่อนข้างเก็บเรียบร้อยหน่อย ก็รถใช้งานเนาะ ใช่เอาสะอาดเรียบร้อยคีนมองสบายตา ขอบคุณโดมากเลยนะที่ ครับ พาทัวร์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือเราแต่งรถด้วยแล้วก็หาเงินกับเขาด้วยเนาะ ใช่แล้วก็ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนเนี่ยที่ผมนั่งรถกับพี่นั่งกับผมมา อืม พอเงียบกิ๊บ ถ้าน้องๆที่แบบอยากจะมาเป็นแบบเราแนะนำอะไรเขาได้บ้างอะอยากจะทำแบบเนี้ย ก็ติดต่อทัก Facebook ผมมาก็ได้ครับ หรือไม่ก็ TikTok ก็ได้จะทักมาปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยอยากทำรถแต่งรถยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ออกทะเล เอาจริงๆพี่ก็คือผมออกทะเลกันมาเยอะแล้วเดี๋ยววันนั้นผมรวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยก็มาจอยกันได้ครับพี่ เมื่อกี้เราก็ไปวิ่งงานด้วยกันมา ใช่ครับพี่ ทำไมเพื่อนแซวว่าเป็นต้นเรื่องอะ ต้นเรื่องพี่ป้ายยากันไปย้ายกันมา คือเราทำก่อนเขาเหรอ ใช่ครับผมทำก่อนแต่ก่อนก็เป็นทรงหน้าเชิดทั่วไปแหละครับพี่ อืม ตอนหลังไปเสพพวกรถนอกอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เราไม่มีบอดี้เป็นรถเก๋งแล้วก็แต่งรถกระบะไปเลย นี่สไตล์เราเนี่ยดูก็รู้แล้วว่า มาพวกแบบเหมือนซินเวีย ใช่ครับ พวก200ตามฟิลญี่ปุ่น ใช่ครับ อ๋อก็เอา
แรงบันดาลใจพวกนั้นมาใส่ในรถคันนี้ ใช่ครับพี่ ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ใช่ครับพี่วิ่งตั้งแต่แรกเลยครับ ชอบสไตล์นั้นก็เลยมาใส่ในกระบะของเราก็เลย ตอนแรกก็เป็นหัวคาร์บอนทั้งคันเลยครับพี่คาร์บอนทั้งคันเลยคันนี้หันไปไหนก็เจอครับพี่ ใช่ก็เลยมาเปลี่ยนแนวไปเจอพี่โดเขาก็ให้ดูพวกอินสตาแกรมนอกบ้างครับ เรียบร้อยเลย ใช่ ป้ายยากันไปป้ายยากันมา เรียบร้อยพี่นำมาเป็นแก๊งเลย เฮ้ยแล้วปกติเราไม่ได้ที่เมื่อกี้เราคุยกันเราไม่ได้วิ่งงานเช้าใช่ไหม ใช่ครับพี่ผมวิ่งกลางคืนครับ แล้วเราวิ่งต่างจังหวัดเลยเหรอ ใช่ครับพี่คัน ล นี้ ง วิ่งทั่วเลย ไปถึงไหนอะ ไปมากสุดข้างล่างก็เป็นนราธิวาสพี่แล้วก็ข้างบนก็มีเชียงราย 4 ปีวิ่งไป 300,000 กว่าครับพี่ คันนี้ออกป้ายแดงเลยปะ ใช่พี่ป้ายแดงเลยมันมั่นใจกว่าครับเราไม่ต้องมากังวลว่าต้องซ่อมอะไรมั่งอะไร แล้วตั้งแต่ที่เราวิ่งงานมาคันนี้เคยเจอปัญหาอะไรบ้างไหม ไม่มีนะครับพี่เดิมๆเลยของผมไม่ได้แต่งอะไรเยอะ นี่ไม่ได้แต่งอะไรเยอะเหรอ แต่งแต่ภายนอก นี่ พี่ ก็ขูดยับเลยนะ แต่เครื่องเราไม่ทำเลย เค ฮะ รื่องไม่ทำครับพี่มีแค่เทอร์โบลูกเดียว เราเตี้ยอย่างเงี้ยมีเคยแบบเจอยางแบนยางแตกอะไรบ้างไหม อ๋อมีครับพี่คันนี้ไปวิ่งมาที่ใต้ก็คือบรรทุกมาตัน อืม 5แตกเส้น2 เส้นเลยพี่ซ้ายขวา โอ้โห ระเบิดคู่เลย แล้วทำไงวะน่ะ ก็ต้องเอายางอะไรมาเปลี่ยนดีมีพวกไปด้วยกันเพราะองค์ผมเป็นล้อขอบ 19ไงพี่ยางจะบางกว่าปกติ แล้วทำไมถึงเลือก 19 อ่ะ 19 มันได้เต็มซุ้มกว่าครับพี่ อ๋อได้รอ ใช่ได้หล่อมันได้แบบว่าช่วงนี้มันจะแคบลงไงครับพี่ อืมแต่มันก็แลกกับยางบางเพราะเราต้องใส่ 35 ใช่ครับพี่ แล้วถ้าเกิดบางทีวิ่งนานๆทุกหนักๆมันก็จะโอกาสแตกถูกต้องไหม ใช่ครับพี่19ส่วนมากถ้าเป็นยางเนื้อนิ่มพี่มันจะเป็นนิ่มกว่าพวก 18 แต่คือเรามองว่ามันสวยกว่าแหละ ใช่ครับพี่ ใส่ถุงข้างหน้าก็ อ่า หรือเหมือนโดที่กลัวแตก ผมก็กลัวแตกพี่ แต่ว่าอันนี้มันมั่นใจกว่า มันได้กระชับกว่า เออ ใช่ถ้าคนทำดีมันก็เข้าดีแต่ว่าเราเสี่ยงพี่วิ่งต่างจังหวัด เออ เราไม่อยากสไลด์อ่ะ เพราะถ้าถุงลมแตกมันทำอะไรไม่ได้เลย ใช่ครับพี่ แต่หลังยังได้อยู่ หลังได้ถ้าหลังแตกปุ๊บเราจะนั่งเผาไปก่อน คือ D-Max เนี่ยคัสซีมันต่ำมาก ใช่ครับพี่ผมเลยต้องทำสเกิร์ตข้างมา อันนี้ทำเพราะว่ามันจะได้ปิดไม่ให้เห็นคัสซีด้วยปะ ใช่ครับพี่ทำด้วยแล้วก็ตอนนี้มีคิดแบบใหม่อยู่พี่ว่าจะทำแบบพาร์ทบานนะครับพี่ เหมือนพวก อ่า 200 ใช่ครับพี่คิดอยู่ แล้วลิ้นหน้าของโดปะ ลิ้นหน้าของพี่โดครับผม ใช่ ก็คือจะเป็นสไตล์เดียวกัน ถูบ้างอะไรบ้างจะเริ่มจะเป็นมิสไซล์แล้วพี่ แล้วนี่เรามาทั้งกันชนเลยปะ ใช่ครับพี่แต่ว่าลิ้นแยกพี่กันชนนี่เป็นของรีโวครับพี่ หรอ ใช่ครับพี่เป็นเอารีโวช่วงนี้มาแปลงครับพี่ช่วงนี้ ไฟเบอร์เหรอ เป็นไฟเบอร์ครับพี่ โอ้โห ใช่เอามาตัดต่อแต่นี่ เอามา ของอีสุครับพี่ ก็คือเอามาตัดต่อให้มันเป็นฟิลเหมือนช่องอินเตอร์ประมาณนี้ ใช่พี่เหมือน GR อะไรเงี้ยครับ อ๋อ แล้วก็ใส่ลิ้นหน่อยให้มันเต็ม ใช่ครับพี่ ๆ แต่คันนี้เราออกงานบ่อยมากนะพี่จำได้ ใช่ครับพี่ก็ตามพี่ๆกันไป อ๋อ แล้วก็โอ้โหเนี่ยมากก็ฝากระโปรงก็เอามาอารมณ์เดียวกันเลยนะ ใช่ฝาโปรงเป็นเหล็กครับพี่ อันนี้เป็นเหล็กเหรอ เหล็กครับพี่แต่ว่ามาตัดแล้วก็โปรครับพี่ก็ได้มีรอยสีโปรแตกบ้างอะไรเงี้ย กระบะเขาไม่มีทรงนี้เหรอ ใช่ครับพี่ไม่ได้มีทรงแบบทรงเฮดธรรมดาทั่วไปครับพี่ อันนี้เราอยากได้เหมือน 3-4 อย่างเงี้ยเจาะไฟ เอาไฟมาเจาะเละหมดเลย ล้อดีกว่า ล้อสวยดีกว่า ล้อสองข้างลายเดียวกันบ้างคนละลาย หน้าหลังคนละลายครับพี่ แต่นี่เราเอาไปปัดใช่ไหม ใช่ครับพี่เอาไปปัดครับตอนแรกสีดำ เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เรื่องตอนดูแล ใช่โอ้ดูแลเหนื่อยพี่แต่ก็ยอม ตอนแรกเงากว่านี้เหรอ ใช่เงากว่านี้ครับพี่อันนี้ผมไปโดนน้ำยาคาแคร์มาตอนแรกเงาเหมือนกระจกเลยครับพี่ ด้วยที่ว่าเราวิ่งงานใช่ไหม แล้วเราก็เลือกคาแคร์ไม่ได้ ใช่ครับพี่ต้องบอกคาแคร์ว่าอย่าลงน้ำยา แต่ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วพี่ เละเลย ผมต้องเอามานั่งปั่นมั่งขัดใหม่ แต่ข้างหน้าผมใส่เป็น10 ครึ่งหลัง10 ครึ่งครับพี่ก็คือออฟ15มันก็จะได้ฟิตเมนต์นะ มือฟิตเมนต์มันโหดมากเลย แต่ก็ข้างหน้าคือเตี้ยสด ใช่ครับ เมื่อกี้ก็เลื้อย วิ่งงานทีก็เลื้อย ใช่ ที ครับพี่ อันนี้แก้มเดิมป่ะหรือ แก้มเจาะครับพี่แก้มเดิมแต่เอาไปเจาะ อ๋อไปจอ ใช่ เพราะว่าไม่มีของแต่งแล้วก็ต้องแปลงนั่นแปลงนี่เอา ใช่ เนาะ ครับพี่ตามใจเรา ลายสติกเกอร์ก็มาเลยอะ ใช่ครับพี่ เป๊ะๆเลย ผมมันทุกข์หนักใช่ไหมครับพี่แล้วมันกระแทก อันนี้มันมีตัวดันซุ้มอยู่ตรงนี้ เวลากระแทกแรงปุ๊บซุ้มมันเปิดอย่างนี้ อ๋อ ผมก็เลยจะแก้หน้างานคือเอางัดออกมาก่อน ๆ ใช่ครับ แต่ฝั่งนู้นเรียบฝั่งนี้ยัง ยังไม่ได้ทำเนี่ย ใช่ครับพี่ ตอนแรกถ้าเงาแบบตอนที่เราวาดน่าจะเฟี้ยวน่าดูเลยเนาะ ใช่เงาแบบเงาเลย แต่อย่างว่ามันดูแลยากอะ ใช่ครับพี่ต้องยอม ตู้ก็อย่างที่โดบอกมันก็มีหลายสไตล์ก็ต้องตีใหม่เอาซื้อมาเราก็ตั้งใจมาวิ่งงานนี้เลยปะ ใช่ครับพี่ตั้งใจวิ่งงานเลยครับ แล้วก็ตีตู้ทึบแล้วที่เหลือค่อยแต่งทีหลัง ใช่ครับก็คือไล่ไม้เลยก็มีตู้ทรงเดิมๆครับพี่ อืม แล้วมาขับเดิมๆมันเบื่อ นี่มาเหมือนกันเลยในไฟเฮ้ยแต่ท่อสวยว่ะ ผมเอาแผ่นสแตนเลสมาพันอีกทีครับพี่ เอามาทับข้างนอกอีกทีให้เป็น ใช่ ลาย ครับพี่ นี่ไอเดียดีว่ะอันนี้สวยว่ะ เห็นต่างประเทศแล้วพี่ อืม ผมไม่ได้คิดเองหรอกแต่ว่าเรานำของเขามาใช้ ก็คือตีท่อมาแล้วก็
ไอ้นี่สวมเข้าไป ใช่ครับ แล้วก็ ก็ ตั เห ด มือน เป็น ว่า ลาย เราเอาท่อแบบม้วนหนึ่งใช่ไหมครับพี่ แล้วก็ไล่เคาะให้มันกลมแล้วก็อาร์ตไป สวยดีสวยดีเนี่ยก็มาซินเวียจ๋าเลยท่อแบบเราเลยท่อคู่กันไฟท้ายเคลียร์ ท้ายนี้ก็ไม่ได้ของเดิมครับพี่ เป็นของแต่ง อ๋อเหรอที่มันของแต่ง ใช่ครับของแต่งของเดิมจะมีรอยลึกเข้าไปครับพี่ แต่งด้วยวิ่งงานด้วย ใช่ครับ ได้ค่าวิ่งงานมา100 บาทเนี่ยเราเอามาแต่งรถหมดเลยไหมหรือว่าเก็บไว้ทำอย่างอื่นด้วย ก็เฉือนไปนิดนึงครับพี่แต่จะเฉือนเยอะกว่า เฉือนกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถ้า100เหรอพี่ต้องมาสัก80% ที่เหลือกินนิดหน่อยพ แต่ อ ทีนี้หน่อยพี่ แต่คันนี้เราไม่ได้นอนในรถเหมือนโด ไม่ครับพี่นานๆทีครับ เอาแต่เราวิ่งไกลกับโดอีกนะ ก็ม้วนหัวกลับเลยครับพี่ โหตีไปที่กลับเลยนะ ใช่ครับพี่ ที่เมื่อกี้คุยคือของเรามันนอนไม่ได้เพราะเราตีโลบาร์ ใช่ครับพี่ นอนโรงแรมแทนใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือวิ่งงานทีมเดียวกับโดอยู่ ใช่ครับทีมเดียวกันครับพี่ แต่แค่ว่าเราขอเลือกไปต่างจังหวัด ใช่ครับพี่ เพราะว่าต่างจังหวัดมันวิ่งสบายกว่าพี่ อ่า ถ้ากรุงเทพมันเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวจอดอะไรเงี้ยครับพี่ อ่า ถ้าต่างจังหวัดก็คือม้วนเดียวประหยัดน้ำมันกว่าพี่ เพราะเราไม่ต้องเหยียบเร่ง เหลือเยอะกว่าไหม เหลือเยอะกว่าไหมเหลือไล่ๆกันครับพี่ แต่ถ้าผมขยันนะ ถ้าผมขยันอาจจะเหลือเยอะกว่าอย่างผมสมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งของเขาวิ่งได้ยอดเท่านี้ ผมวิ่งแค่3 วันได้ยอดเท่าเขาเลย อ๋อ ใช่ เอาเวลาไปอยู่กับลูกอยู่ที่บ้านดีกว่า คือเราใช้เวลาน้อยกว่าแต่ได้ตังค์เท่าเขา ใช่ แต่คืออาจจะเหนื่อยในการขับกว่าแค่นั้นเอง ใช่ครับพี่เหนื่อยแค่2-3 วันอะไรเงี้ย คิวบีครับพี่ คันนี้วิ่งงานหรือว่าขับเล่นครับ แต่ก่อนก็ใช้งานนี่แหละพี่ แต่หลังๆมันเอาไปขับเล่นดีกว่าพี่ แต่งสไตล์ไหนเนี่ย สไตล์เดียวกับพวกพี่เขาเนี่ยแหละพี่ โดนเขาปัดเหรอ จริงๆตอนแรกเราก็แต่งกระบะมาเนี่ยเลยพี่แล้วเป็น FC เขาแล้วเราก็เสพเขาเยอะเนี่ยเลยพี่เสพไปเสพมาจนแบบเรามี4 ประตูทำไงให้มันเหมือนเขาอะไรเงี้ยแบบเราแบบก็เลยแบบเริ่มพี่ใส่ลิ้นใส่อะไรมาก็ยาวเลยพี่ แต่งกระบะซิ่ง ตัว มา ไป ก่อน ใช่พี่จนแบบเหมือนแต่งไปแล้วเหมือนแบบหันไปไหนก็เจอมันเหมือนกันนะพี่ อ่า จนมันเริ่มเบื่อไปเองครับพี่มาเบื่อตอนแบบเราแบบก็เลยหาอะไรใหม่ๆทำดีกว่าพี่ อ๋อพวกพี่เขาเป็น FC ก็เลยมาท่านี้เลย แล้วอยู่ใกล้กันด้วยบ้านอยู่ใกล้กันทีนี้ก็ปั่นกันไปกันมาจนมายาวเลยพี่ เรียบร้อยเลย รถ4 ประตูมันเป็นตัวส่งแท้ ครับ แล้วเราก็ทำการมาโหลดแบบว่าโอ้โหเยอะเลยพี่ รถสูงมันจะโป่งมันจะใหญ่กว่ารถ มีโป่งใช่ เตี้ยอยู่แล้วด้วยใช่ป่ะ ใช่พี่เราก็เลยเนี่ยพี่ที่แรกคือใส่ลิ้นหน้าก่อนเลยพี่ อืม แต่ลิ้นหน้าเนี่ยมันจะเละเลย นี่น่าจะบู๊มาเยอะ ด้วยความที่แบบว่ารถตัวเนี้ยพี่เขาไม่เข้ามาแต่งอย่างนี้กันไม่มีเลยด้วยพี่แล้วลิ้นหน้ามันไม่มีตรงรุ่นเราชอบในสไตล์ของลิ้นของตัว 2020 พี่ก็เลยแปลง ทำไมให้พี่โดเขาทำให้อ่ะ มันต้องใช้จำนวนด้วย อ๋อ เพราะมันไม่มีใครแต่งแบบนี้ ใช่พี่แล้วเราแบบว่ามันก็ขายก็ไม่คุ้มเขา ไม่คุ้ม พี่ เขา ใช่เราก็ด้านด้นนะพี่ก็เลยเอามาก่อนเลยผมอยากได้ แล้วก็ให้ร้านแปลงพี่ออนิวมันจะกว้างกว่า เนี่ยเก่ามันแคบกว่าที่นี้เนี่ยพี่คือรอยแตะนี่คือรอยที่เขาร้านเก่าที่ทำให้คือเขาตัดรถยนต์เข้าพี่ ตัดรถยนต์เข้าเลยฮะ ใช่พี่แล้วก็เอาไดเป่าเขาทำไงไม่รู้เขาเหมือนกันพี่ตอนแรกมันสวยพี่แต่ว่าผมได้ทำการ กระจายไปแล้ว ดึงแล้วก็ดึงมันลงมาอีกเพราะตอนนั้นร้านเขาก็ไม่รู้ว่าระยะมันประมาณไหนอะพี่ อ๋อ มัน คือ เตอร์ อ๋อเตี้ยไม่พอ ใช่ มันดูแบบลอยเกินไป ใช่รถเราเตี้ยแล้วแต่ว่าลิ้นเรายังโอ้โหเป็นฝ่ามือเลยพี่เนี่ยพี่รอยเก่าพี่รอยแรกที่ร้านทำมาพี่ อ่า ตอนนี้ก็สเต็ป2 ก็คือมันดูสูงเกินไปแล้วมันไม่สวย ใช่พี่ฝาทั่วไปเลยพี่ซื้อมา แต่เดี๋ยวก่อนไอ้นี่มันโป่งเดิมไหมหรือไม่ใช่ เดิมเลยพี่ อ๋อนี่มันก็คือเป็นรัดกับกันชนเดิมอยู่แล้ว ใช่พี่อันนี้เดิมหมดเลยครับมันเป็นโป่งเป็นคิ้วมาเลยพี่คือตัวเตี้ยมันก็แค่แบบไม่มีแต่ว่าถ้าตัวสูงก็แค่เหมือนเป็นกิ๊บล็อกเข้าไปเฉยๆเลยพี่ เฉย ใช่ครับดีเลยพี่มีโป่งพอดีเลย ๆอ๋อก็ช่วยได้ใช่ไหม ใช่พี่มันบังเอิญด้วยเลยพี่ ล้อเราสเปคเท่าไหร่อ่ะ ข้างหน้าเป็น10 ครึ่งพี่จริงๆมันเป็น9 ครึ่ง10 ครึ่งครับพี่แต่ว่าด้วยความที่ข้างหลังอ่ะใส่10 ครึ่งแล้วมันยื่นพี่ อืม มันติดจนฝั่งนู้นมันทะลุเลย ผมก็เลยเอา10 ครึ่งมาใส่ข้างหน้าเอา9 ครึ่งใส่ข้างหลัง อ๋อของเราเป็น10 ครึ่งหน้า9ครึ่งหลัง เพื่อให้ล้อมันเต็มออกมาพี่เพราะว่าไม่งั้นข้างหลังเราจะต้องแปลงเพลาอะไรวุ่นวายเลยพี่ อ่า ทำให้มันเข้าไปเนี่ยพี่แค่นี้ก็ยังแน่นๆเลยพี่ 9 ครึ่งอ่ะพอดีเป๊ะเลย ใช่พี่ข้างหลังนี่คือต้องใส่ยางแบบดึงเลยพี่ถึงจะพ้น ของเราเตี้ยสดปะ มีถุงลมข้างหลังอย่างเดียวพี่แต่ข้างหน้าสด ข้างหลัง ใช่พี่ อ๋อหน้าสดมีทำ อันนี้ก็เป็นรุ่นน้องเหมือนกันที่นู่นพี่คือให้น้องเขาคัดตอมให้ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนรถพี่เลย อืม เห็นไหม ฟิลเหมือนอารมณ์ ใช่ น้ำส้มนี่ ใช่พี่เพราะว่าตอนแรกอยากทำแบบบานรถดิฟแต่ว่า อ่า ดูแล้วมันไม่เข้ากับรถมีคิ้ว อ่า ก็เลยให้น้องคัดตอมมาพี่ จากที่ดูแล้วคือกลุ่มเราจะได้แรงบันดาลใจจากพวกรถเก๋ง ใช่พี่ แต่ข้างหลังฟิตเบนซ์สวยเลยนะ ใช่พี่จริง ๆ มันลงได้ยันขอบแม็กเลยพี่เพราะว่าเว้าคัดซีอะไรหมดเลยพี่ เพราะถ้าหลังมันลงเยอะมันจะกลายเป็นไม่สวย มันจะหน้าเชิด หน้าเชิดใช่ไหม ใช่พี่ก็เลยไปเอากองหนวดออกแล้วเวลามีปัญหาด้วยพี่เวลาถ้าสมมติเวลาถุงลมมันรั่วมันซึมไงพี่
รถมันจะกองเลย ขับไม่ได้อีก ใช่ อย่างนี้ผมก็จะขับกลับบ้านได้ ถ้ามีปัญหาก็ท่านี้เรายังขี่ได้ ใช่พี่แล้วมันก็จะยกได้สูงขึ้นเลยพี่ แต่อย่างคันพี่บิ๊กเขานี่คือปล่อยคอมแม็กเลย เข้าใจถึงเลยพี่ ผมเคยแล้วพี่เพราะว่าตอนนั้นเอา10 เครื่องใส่ข้างหลังแล้วมีปัญหาตอนกลับมาจากต่างจังหวัดผมต้องดึงคิ้วออกแล้วขับกลับบ้านอะแต่ว่าส่วนมากอะพี่พวกออนิวจะเอาเพาตัวเนี้ยไปใส่ได้ล้อมันหุบใช่พี่มันรุ่นวายเลยพี่ใช่ครับ เอาเพาตัวนี้เพื่อให้ล้อมันหุบ ใช่พี่เพราะฐานรถมันสั้นกว่า จะ เพาตัวนี้ปุ๊บจะหุบ ง่าย ทีนี้จะต้องตัดเลยพี่เอาเพาตัวไหนมาใส่ก็ไม่ได้แล้ว เพราะนี่มันเขาเรียกว่า สั้นสุดแล้ว สั้นสุดแล้ว ใช่พี่ โอ้อย่างนี้นี่ ใช่ เอง ครับ นี่มีโลบาร์ เออ เดี๋ยวดูภายในหน่อย ได้ครับพี่ หลักๆก็ไปออกงานมีตติ้งมากกว่าใช่ไหมไม่ได้ ใช่ครับพี่ งา ไป น กับพวกพี่เขาเนี่ยแหละครับพี่อันนี้คือจอดกับตัวรถเลยเขาตีทั้งคันเลยพี่ อืม เพราะว่าเราก็ไม่ได้อันนี้อยู่แล้วนะพี่เอามาทางนี้แล้วพี่ ก็คือเป็นรถไว้ขับเล่นแล้วแหละ ใช่พี่เอาไว้ขับเป็นอะไรเงี้ยพี่ ใช่ครับ ตรงธีมเขาเหรอต้องเป็นไฟ ตอน ไล แร ท์ ก เกีย อะ ร์ พี่อยากได้แต่ไม่มีเหมือนกันอีกพี่ไม่มีรุ่นนี้ผลิตออกมาจนไปเลื่อนเจอในนี่แหละพี่มันเป็นของไต้หวัน เหมือนบางทีฝั่งไต้หวันฝั่งพวกมาเลยเขาจะเล่นตัวนี้กันเยอะพี่ อ๋อโชคดีไป ใช่พี่ก็เลยเหมือนจังหวะไปเจอใส่ด้วยก็เลยเอามาใส่ดูพี่ก็เลยมันลงตัวดี เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าบ้านเราก็จะไม่ค่อยใส่ไฟท้ายเคลียร์กันบ้างในกระบะ ไม่พี่เพิ่งจะมาเห็นตอนหลังอิทธิพลมาจากเราดูเสพเยอะพวกรถฝันรถต่างประเทศด้วยพี่ ชอบพวกสไตล์เขาก็เลยจับยัดเลยพี่ เอาง่ายๆรุ่นนี้อะไรจะหาของแต่งยากกว่าพวกออนิว คัสตอมหมดเลยพี่ไม่มี ไม่มีสักอย่างเลยพี่ มาจากอยุธยาเลยเหรอ ยุทธยาพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อเอนัทวุฒิครับ นี่รถคลีนมาก ครับ 4 ประตูนี้มี 2 คันเนาะ ใช่ครับ มี 2 คัน อืม ทำก่อนน้องมันแล้วก็ไล่ๆกันมาเลย ของเราเป็น D-Max ปีอะไรครับเนี่ย 14 ครับพี่ออนิวปี14ใช่ครับ ตัวสูง ของแต่งก็คือหาง่ายกว่า ใช่พี่ มันแบบว่าแต่พวกลิ้นพวกอะไรเงี้ย ผมก็โมกันเองนะ อ้าวเหรอ ใช่ครับ ซื้อลิ้นจากพี่โดมาแล้วก็ให้ร้านแต่งเองเพราะว่าลิ้นตรงรุ่นมันไม่มี พวกกันชนเนี้ยให้เขาทำให้ แล้วมันแต่งเยอะไหมถ้าพูดถึง เยอะนะพี่นะ เพราะว่าเนี่ยพวกตามเนี้ยมันไม่เข้าร่องเข้ารอยไง ถ้าอย่างเป็นของตรงรุ่นอ่ะ เขาจะเข้าร่องเข้ารอยแล้วแต่อยังผมมันไม่เข้าร่องเข้ารอยอ่ะมันต้องแบบว่า เก็บ ใช้ไฟเป่าอะไรเข้าไปดัดเข้าไปอย่างเงี้ยพี่ เก็บให้มันฟิตติ้งมันได้ ใช่ครับ ที่สุดใช่ไหม ใช่ครับแต่งรถมาหลายแนวแล้วพี่แต่พอมาเจอเนี่ยคันเจ้าบิ๊กเนี่ยโอ้โหชอบเลย เดี๋ยวก่อนจะรู้สึกว่าบิ๊กนี่เป็น จริง คันป้ายยา ใช่ครับป้ายยาเลยเห็นในทิกตอกแล้วของเขาดังในโซเชียลอยู่กับลุงโดแล้วก็นี่รถพี่ปาล์ม อ๋อ โอ้โหเห็นเขาเนี่ย3 คันเนี่ยจะเห็นติดตาอยู่ประจำเลยคุยแล้วชอบ เรียบร้อยเลย ตามใช่ครับ อ๋อตอนแรกนึกว่าบ้านใกล้เรือนเคียงกัน ไม่ เฉ ใกล้ ย ครับไม่ใกล้อยู่ห่างกันเลย มาไกลๆกันทั้งนั้นเลยพี่ เอาแสดงว่าเมื่อก่อนก็คือเป็นกับทรงกระบะซิ่งอะไร ใช่ ปก ครับ ติทั่วไป ใช่ครับพี่ อย่างคันนี้คือไว้วิ่งงานหรือไว้แค่ขับเล่นอย่างเดียว ขับเล่นพี่ใช้งานนี่เนี่ยผมทำงานโรงพยาบาล อ๋อ ใช่ครับ ก็ขับไปทำงาน ขับไป อะร ทำ ประม งาน ณ ขับอะไรยังไงครับ แต่จากที่ดูเหมือนหลาย ๆ คันจะเป็นตัวสูง ใช่ครับ แล้วก็มาโหลด มาโหลดครับ ข้อดีเอาตัวสูงมาทำมันคือโป่งมันใหญ่กว่าอย่างงี้เหรอ ใช่ครับมันได้โป่งพี่แบงค์ข้อเสียของมันคือฐานมันใหญ่ แล้วก็เวลาโหลดอะพอลงมากๆอะคัดซีมันลากพื้นตลอดเลยแล้วรถผมมันไม่มีถุงไงเตี้ยสดเลย นี่เราเตี้ยสดเลยเหรอ สดพี่สดเลย โอ้ ส โห ดเลยนะหลังไม่มีเลยครับ เพราะเมื่อกี้ที่คุยกับโดคืออีซูซูเนี่ย ใช่ครับ คัสซีมันจะเตี้ยมาก ใช่ครับคัดซีมันต่ำใช่ครับพี่แบงค์ โอ้นี่ก็ขุดยับเลยดิ ใช่ครับขูดมาทั้งทางเลยพี่ขี่มาก็คือข้างทั้งทางเลย แล้วไม่เอาถุงอ่ะ โอ้โหผมชอบเวลาคนถามแล้วบอกงงไง เตี้ยสด แต่แคมเบอร์เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สุดเกลียวเลยพี่คัมเบอร์ แต่เหมือนเราลองสเปเซอร์ป่ะ ใช่ครับผมลองออกมาลองสเปเซอร์2 นิ้วลองออกมา เพราะโป่งมันใหญ่ ใช่โป่งมันใหญ่พี่พอถ้าไม่ลองปุ๊บล้อมันจะแบะเข้าไปในเยอะจัด สเปคล้อปกติ ใช่ ทั่วไปนี่ 18 ใช่ไหม ใช่ครับ18 9 ครึ่ง10 ครึ่ง พอไม่พอเราก็จัด ใช่จัด สเปเซอร์ให้มัน สเปเซอร์ออกมา นี่มันก็ไม่ได้ตัดตรงนี้ด้วยนี่ ไม่ได้ตัดพี่เนี่ย แล้วก็ เพราะว่าเวลาจำอ่ะมันจะมุดเข้าไปข้างในไม่โดน อ๋อ แล้วไม่โดนใช่ครับ นี่ลบเท่าไหร่แคมเบอร์ ลบประมาณ ลบอยู่นะ ประมาณ 8 9 ได้พี่ ลบเยอะอ่ะ ใช่ปะ ผมบอกว่าให้เขาขันสุดเกลียวเลย เพราะว่าถ้ามันตั้งให้มันตรงกว่านี้พี่มันขี่ไม่ได้ พวกนี้มันพวกพาร์ทเดิมหมดเลยเนาะ ใช่พี่พัดเดิมหมดเลยครับ โอ้หลังนี่ก็มิดเอาเรื่องอยู่ ใช่ เห ค มื รั อบ นกัน มิด นะ เลยไม่มีเลยถุงลมสดๆเลยพี่ แต่หลังไม่ต้องเสริมเยอะ ไม่ต้องเสริมเยอะพี่หลังแค่ดันโป่งออกมา มันต้องดันโป่งออกมาเพราะว่าล้อมันเป็น10 ครึ่ง ดันโป่งคือ ใช่มันมีตัว ช่ ดั วงนี้เหรอ ใช่ครับพี่เนี่ยมันมีตัวดันอยู่ในนี้ มันจะดันให้โป่งอ่ะดันออกมา เพื่อไม่ให้มันติดจากตรงนี้ แล้วนี่กระแทกบ้างไหม โอ้โห ไม่เหลือ ไม่เหลือพี่ แต่ด้วยความชอบอะเนาะ ใช่ครับถูกครับ ที่แต่เป็นเบนซ์โหดจัดเลยอะ ตอนนั้นขี่ไปเที่ยวกับแฟนแล้วถังน้ำมันแตก แล้วทุกวันนี้ยกยัง ยังไม่ได้ยกพี่แต่มันขี่ได้ไม่เป็นไร อ๋อโอเคใช่ไหม ยังไม่ได้ยกครับ นี่โหดว่ะ อ่ะ โ
แต่คันนี้จะเป็นแนวแบบคลีนเรียบ ใช่ครับ ก็หลักๆก็คือพาร์ทเดิมเลยมีลิ้น ใช่ แล้ว ค ก็ รับมีลิ้นแล้วมีน่ะ ล้อ ครับทำให้แบบฟิตเมนต์ให้มันส่วนมากจะจัดเรื่องฟิตเมนต์แค่นั้นนะพี่ แล้วเคยคิดว่าจะไปถุงไหมหรือว่าชอบ ใช่ครับชอบอย่างนี้ ชินแล้ว ชินแล้วครับ อันนี้สวยเลย อ่ามี มีสติกเกอร์ ใช่ครับ ส่วนภายในแล้วก็ แล้วมีพวกโลบาร์พี่รื้อออกหมด ตอนนี้รื้อออกหมดแล้ว ใช่ครับ 4 ประตูเลิกใช้แล้ว ใช่ครับไม่ต้องนั่งไม่ได้แล้ว จะมีโรบาร์เนียบๆเบ่อหลังแข็งเนาะ ใช่ครับ ก็เป็นฟิลแบบเหมือน ใช่รถสกิดรถดิฟอะไร รถสกิดรถดิฟใช่ไหม ใช่ครับ เอาอารมณ์ประมาณนั้น ดู ได้ พวกโดลิเยอะพี่ อ๋อแต่เรามีกระบะเราก็เลย ใช่ครับก็เลยมาแนวนี้นะพี่ ดูแล้วแต่ละคันก็คือ ใช่ครับ มาฟิลรถ ใช่รถ ดิฟ ดิฟ พวกซินเวียพวกอะไรพวกนี้เลยนะดูดิ ทั้งนั้นเยอะพี่ แต่หลักๆคนป้ายยาคือเนี่ยสองคันแรก หัวเลยทุนไม่มีชื่อกลุ่มไม่มีอะไรอยากจะไปไหนก็ไปด้วยกันล่าสุดไปโคราชด้วยกันมางานแลนด์โชว์เลยพี่ใช่ครับ คันนี้ทำเครื่องไหม ทำเครื่องไหมไม่มีอะไรพี่เครื่องเป็นเครื่องเดิมๆแต่ว่ามีพวกโบพวกอะไรเนี่ย ใช่ครับ ส่วนใหญ่แก๊งเราจะไม่ได้ ใช่ไม่ได้ เน้ เน้ น น เค เครื่ รื่ อ อง ง ครับนี่เครื่องจะนัดคันนี้ อ๋อ คันนี้ก็จะรถโชว์โดยเฉพาะเลย อ๋อสวยเฟี้ยวเลยจริงๆเราเหมือนเคยคุยกันว่าจะไปถ่ายกันทั้งหลายทีแล้วใช่ไหม ใช่ครับพี่ เมื่อก่อนเราเจอกันเมื่อก่อนก็เล่นสไตล์รถเตี้ยอยู่แล้วนี่ ใช่พี่อยู่แก๊งรถเตี้ยตลอดพี่ อีท่าไหนถึงเอากระบะมาเตี้ยด้วยอะ แล้วตอนแรกมันก็เป็นรถใช้งานเลยพี่แล้วแต่งไปแต่งมาตอนนี้มันเริ่มใช้ไม่ได้แล้ว ตอนแรกเป็นรถเอาไว้วิ่งทำอะไรอ่ะ ขนขายล้อมือสองพี่ขายล้อขายยาง ก็คือที่ร้าน มีคอก เรา เลยพี่ใส่คอก เอาเมื่อก่อนมีคอก คอกซิ่งเลยพี่รถหาเงินเลยพี่คันนี้ แล้วทำไมเลือกให้ใช้มันซะละมาแต่งซะละ ก็เราก็เสียแบบรถเตี้ยแล้วพี่เวลาหาของมาใส่มันก็มีทรงแปลกตาดีเงี้ยเราก็แต่งในสไตล์เราพี่ ก็เลยมาท่านี้ซะเลย ทางนี้เลยครับ ที่จะสีโคตรสวยเลยมันคือสีอะไรอ่ะจะขาวก็ไม่ขาว ใช่มันจะบอลออกบอลม่วงๆครับ ผสมเองเหรอครับ ปู่ผสมให้ผมอีกทีพี่เทียบให้ผมดูว่าชอบเบอร์นี้มาเงี้ยแต่ผมไม่ได้จำมาด้วย อ้าวแล้วถ้าเวลาซ่อมอ่ะ ก็ไปที่เดิมเลย หลักๆคันนี้ทำอะไรบ้างจ๊ะ มีลิ้นครับ อันนี้ก็คือคัสตอมขึ้นมาใหม่ใช่ไหม ใช่ครับขนาดครับ ขนาดฝากระโปรงมันเป็นไฟเบอร์ ไฟ ปะ เบอร์เลยพี่ อ๋อแต่ไม่ใช่คาร์บอนเนาะ ใช่ครับเป็นไฟเบอร์ เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นข้อมันก็เลยต้องเป็นหัวเดี่ยว ใช่ครับ แล้วอย่างแก้มเดิมปะ แก้มเดิมครับผมว่าไปเจาะ ล้อ GTC สเปคเท่าไหร่เนี่ยมันพอดีมากเลยอะ 8 หลัง 9 ครับ 8-9กำลังดี กำลังดีพี่ผมก็ดันมาเพื่อให้มันได้ฟิตเมนต์กับแกะซุ้มหน่อยครับ แล้วฟิตเมนต์พอดีเป๊ะใส่ตอง8อันนี้เรา18เนาะ 18 ครับ ถุงลมปะ เจียสดเลยครับ แต่อย่างนี้มันลงได้มากกว่านี้ไหมหรือมัน ลงได้ครับ อ๋อลงได้อีกแต่ คัสซีมันจะติดพื้นแล้วครับพี่แบงค์ คือกระบะมันมี คัสซีมันเตี้ยมากครับ มันมีข้อเสียเรื่องคัสซีใช่ไหม ใช่ครับ ถ้าจะให้เตี้ยกว่านี้มันก็ต้องเป็นฟิลแบบเหมือนยศบอดี้แทนเลยใช่ไหม เป็นแนวแบบว่าแนวแบบมินิทักกิ้ง มินิทักกิ้งแล้วใช่ไหม ใช่ เทียบว่าสุดของพวกเราแล้วแหละ ใช่ครับ อ๋อแต่ก็มีปิดไม่ให้เห็นคัส ใช้ ซี น้ำไม่เห็นคัสซีครับ แต่สวยลายสติ๊กเกอร์ก็ฟิลรถเก่งเลยนะ ใช่ครับ ดูฟิตเมนต์หลังดิติดบ้างไหมเนี่ย ไม่ติดครับพี่ตัดจนไม่ติดแล้ว ตัดจนไม่ติดแล้ว แต่ก็มีขูดบ้างนะ มีบ้างครับเอียงๆครับ แล้ว ช่วง นี่ เอียง แล้วเราต้องตัดพวกนี้ปะ ตัด อ๋อตัดนี่หว่า ตัด เพราะไม่งั้นก็ขูดแน่นอน ขูดครับหลังพอดีเป๊ะเลยครับ เท่าเดิม เท่าเดิมครับแต่ผมผ่าซุ้มพี่สังเกตพี่แบงค์ถ้าเป็นรถตอนเดียวมันจะช่วงนี้มันจะแบนเข้าไปเลยแต่ผม อ๋อ ผ่าเพื่อให้มันหลบ อ๋อทำซูมเพิ่มนิดนึ ใช่ครับ ง ดันเพื่อมีมิติขึ้นมาอ้วนๆป้อมๆช่วงเล้าหลังครับ ดูแทบไม่ออกเลยนะ ใช่ครับมันจะดูไม่ออกมิติเดิมนะครับ ใช้วิธีการดันโป่งออกมานิดนึงดีกว่า ใช่ครับ จะไปทำที่ตัวถังแทน ใช่ครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวรถใช่ปะ ใช่ เพราะนี่ขนาดเป็นฟิตเมนต์แบบยางตั้งๆนะเนี่ยถ้าเป็นฟิตเมนต์แบบรถเก่งนี่ไม่ต้องคุยเลยอะ ขับยากพี่ ถ้ายางดึงไม่น่าได้ ใช่ นี่แคมเบอร์เราลบไหมแต่ ห ของ น้า เรา ลบประมาณ-2 -3ครับ แต่ของเราดูแคมเบอ ลบนิดเดี ร์ ยว ไม่เยอะ ใช่ครับ คือสไตล์รถเก่งเลยง่ายๆ นี่ต้องมีไฟท้ายเคลียร์ ใช่เกียร์เลนครับ รุ่นนี้หายากไหม อันนี้ผมคัสตอมเลยพี่ อ้าวเหรอ ใช่ครับ คัสตอมไง ไม่ วะ มีขายพี่ใช่ผมทำน่าจะเป็นคู่แรกเลยก็ได้มั้งพี่ เอาเดิมไปทำเหรอ เอาเดิมไปทำครับคัสตอมขึ้นมาพี่เปลี่ยนเลนเลยพี่ ไม่มีใช่ไหมแล้วก็คัสตอมซะเลย ใช่พี่เพราะผมรุ่นนี้ผมเป็นรุ่นปีเก่าพี่ มันไม่มีของ ไม่มีของครับ มันจะไม่เหมือนพวกของโดใช่ไหม รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้มีโรงงานเขาทำมีสำเร็จเรียบร้อยหมดแล้ว โอ้แต่ก็คือพอเป็นสไตล์นี้เราก็จะแบบเน้นคลีนๆมีแค่พวกนี้พอนะ ใช่ พวกเอารถขนยางมาเป็น รถแต่งซะแล้ว แต่ภายในนี่ก็มาอารมณ์ซิ่งเลยนะเบาะหลังแข็งโลบาร์โห ออโตมิเตอร์ แล้วนี่อ๋อนี่มีไอ้นี่ด้วยนะออโตมิเตอร์ด้วยเฮ้ยโอ้โหสติกเกอร์โคตรโอสคูลอ่ะ แต่ของใหม่นะพี่โดนแดดนะ โดนแดดจนเปื่อยไปแล้ว เก็บห้องเครื่องชุดใหญ่เลย เพราะว่าถ้ากับมันปลดระวางจากการทำงานแล้วคันเนี้ย ใช่ครับแต่ก็ใช้งานได้พี่เราแบบไม่ได้ทำแบบว่าให้มันขับยากขับอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้งานทั่วไปเก็บให้มันโล่งเพื่อความเรียบร้อยมากกว่าพี่ เครื่องทำแรงไหมหรือไม่ก็ ไม่ครับก็มีพวก
โทโบแล้วพี่เปลี่ยนรอบข้างครับ หลักๆเน้นเรื่องความสวยงามมากกว่า ใช่ครับ เพื่อที่ไปงานโชว์ ใช่ครับเก็บหม้อลมหมดเลย พวกนี้ก็หม้อลมก็ไปอยู่ข้างใน ข้างใน แต่กระบะนี่หลังๆเขาเล่นกันห้องเครื่องเขาเล่นกันดุนะ ใช่ครับเดี๋ยวนี้ไปไกลมากพี่ ไอ้พวกสายไฟนี่คือเวลากลางคืนใช่ไหม ใช่พี่อันนี้ไฟกลางคืน LED LED ครับ ไว้โชว์ห้องเครื่องนี่ไปโชว์งานไหนมาแล้วบ้างเนี่ย ล่าสุดก็ไปแลนด์โชว์มาพี่แก๊งพวกพี่โดนะครับ เผื่อเพื่อนๆทางบ้านสนใจแนวนี้ ซึ่งแนวนี้จริงๆตอนนี้มีเยอะไหมถ้าในฝั่งกระบะ มีไม่มากพี่แต่เริ่มมีเรื่อยๆแล้วครับ แล้วอนาคตกะทำอะไรคันนี้ไหมหรือทำคนอื่น ก็น่าเล็งๆซันรูปไว้พี่ซันรูป200พี่ ไอ้ที่มันเปิด เปิดมือ ได้ใช่ไหม ใช่ ไม่ต้องไปกลไกอะไรเยอะแยะ ใช่เพราะเรารถเราเป็นตอนเดียวแล้วพี่กะใส่ซันรูปให้มีทรงนะพี่ กะถุงไหม ไม่น่าถูกพี่ไปท่านี้แหละ ท่านี้แหละฮะ ใช่ครับ บางดำครับ นี่รถวิ่งงานอยู่ป่ะคันนี้ เคยใช้งานครับแต่ เค ว่าย ใช้งาน ปลดระวังมาได้สักปีหนึ่งแล้ว แล้วเมื่อก่อนไว้วิ่งขนอะไรอะครับ เอาไว้วิ่งพวกสีทาบ้านวิ่งอะไรเงี้ยครับลงใต้ อ๋อลงใต้เลยเหรอ ลงใต้ขึ้นเหนือมั่งอะไรมั่งนิดๆหน่อยๆแต่ โอ้ย เมื่อก่อนนู้นนะเคยวิ่งล่องเลย แต่ว่าเพิ่งพักมาได้ปีหนึ่งแล้วก็มาอยู่เส้นใต้ขึ้นจุดเดียวลงจุดเดียว แต่ว่าปลายทางก็จะทั่วทิศทั่วแดนกันไป แต่ว่าจะส่วนใหญ่จะที่เดิมตลอด ส่วนใหญ่ใช่ครับจะที่เดิมตลอด อ๋อแล้วก็ขนแค่ขนสีอย่างเดียวพวกนี้ใช่ไหม ใช่ครับขนสีทาบ้านอย่างเดียวเลยเป็นถังละ30 โลอย่างเงี้ยครับ แต่งตั้งแต่สมัยนู้นเลยป่ะ ตั้งแต่สมัยนู้นเลย อ๋อก็คือแต่งด้วยแล้วก็วิ่งงานด้วย ใช่ครับแต่ว่าไม่เตี้ยขนาดนี้นะตอนใช้งานจริงเพราะว่าหน้างานแต่ละที่อะโหดทางขึ้นอะ อ่า ใช่จะเตี้ยมากขนาดนี้ไม่ได้ พอปลดระวางก็เลยจัดเต็มที่เลย จัดเต็มที่เลยครับเพราะรุ่นนี้มันตัวปี 20 ขึ้นไปเนี่ยคัสซีมันจะต่ำมันจะทำเตี้ยมากไม่ได้ถ้ารถใช้งานจริง คัสซีต่ำแทบจะหมดเลยนะ ใช่ ไอ้ พวกนั้นจะเป็นพวกวิ่งผลักเข้าตลาดทางง่ายๆงั้นนะครับเขาเลยแบบทำเตี้ยได้ แต่คือทางที่เราไปก็คือโหดมาก โหดครับสายใต้ก็จะเป็นฝั่งละนองทางมันโหด ถูกอยู่ป่ะ เป็นถุงลมหน้าหลังนะครับมัน อ๋อแต่คันของเรานี่คือด้านหลังแล้ว หน้าหลังนะครับปลดระวังปุ๊บก็ใส่ถุงลมหน้าหลังเลย แต่พอปลดระวางปุ๊บก็เลยจัดให้มันฟิตเบนซ์ที่เราอยากได้เลย แต่ทำไมยังเก็บคอกไว้อยู่อ่ะ ก็มีพวกหลายคนนะเขาบอกให้ถอดคอกใส่พอเดิม อืม ผมว่าแบบนั้นนะมันเต็มบ้านไปหมดเต็มเมืองไปหมดแล้วแบบรถคอกก็น้อยคันมากที่จะมาแต่งสไตล์แบบนี้ เราเคยเป็นอดีตรถคอกแล้วก็อยากจะเก็บคอกเอาไว้ ใช่ หลักๆก็แต่งสไตล์เหมือนพวกโดเลยลิ้นฟิลเดียวกันเลยใช่ไหม ใช่ครับลิ้นซื้อกับพี่โดมาเลย ก็จะเป็นสไตล์ของโดแล้วก็สีเป็นสีบรอนซ์ ใช่ครับ คลีนเลยล้อเป็นของอะไรอะครับ ล้อนี้ไม่รู้เลยพี่ไป อ่า เจอมาในมาร์เก็ตแล้วเขาแบ่งขายคู่หนึ่งพอดี มันเป็นล้อ 8 นิ้วครับก็เลยซื้อมาใส่ จนตอนนี้คนทักมาถามเยอะมากล้อลายอะไร เราก็ยังไม่รู้เลย ข้างหลังเปลี่ยนเพลาใช่ไหม ใช่ครับเป็นเพาลอยของ TCPY ก็คือเราอ่ะต้องใส่คู่หน้าให้ไม่เหมือนกับหลังอยู่แล้วเพราะมันใส่ด้วยกันไม่ได้เพราะเราเปลี่ยนเพลาใช่ปะ ใช่ครับตอนทุกของมันต้องเป็นล้อแบบนั้นนะครับมัน อืม จะรับน้ำหนักได้เยอะ มันก็เลยการที่จะหาล้อแค่คู่หนึ่งก็หายากหน่อยเลยต้องไปแบบไล่หาในมาร์เก็ต ใช่ อะไรอย่าง หา เงี้ ยากเลยพี่ล้อคู่เดียว แต่นี่ก็ตั้งแต่สมัยวิ่งงานเลยป่ะล้อพวกเนี้ยครับ ใช่ครับตั้งแต่วิ่งงานเลยล้อเพายางชุดนี้ แล้วทำไมถามหน่อยทำไมอย่างรถคอกถึงต้องเปลี่ยนพวกเพลาเปลี่ยนล้อแบบเนี้ย ก็ รับน้ำหนัก เพาเดิมของโรงงานอ่ะเขาผลิตมาให้น้ำหนักทุกน้ำหนักไม่เกิน 3 ตันอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม และอีกอย่างหนึ่งสภาพผิวแล้วก็พวกความร้อนในเมืองไทยบางทีมันเยอะสะสมด้วยถ้าเป็นเพาเดิมก็อันตรายเสี่ยงที่จะลูกปืนแตกด้วยล้อหลุดด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นเพาลอยถ้าลูกปืนแตกล้อมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละครับมันก็จะแตกแค่ลูกปืนข้างในแต่ถ้าเกิดเป็นเพาเดิมปุ๊บถ้าลูกปืนมันแตกเมื่อไหร่ล้อหลุดเลย อ๋อ เพาพวกนี้ถ้าเกิดว่าคุยกันง่ายๆ ก็จะเป็นพวกเพา4ล้อจัมโบ้ครับ ใกล้ๆกันเลย อ๋อมันทนกว่า ทนกว่ารับน้ำหนักได้เยอะกว่า ทนความร้อนได้เยอะกว่า พอเลิกวิ่งงานเราก็ทำให้มันสวย ใช่ เก็ ค บ รับ ให้มันสวยงาม เก็บสีเก็บอะไรนิดๆหน่อย แล้วอย่างล้อมันคือล้ออะไรอ่ะ ๆล้อมันจะเป็นของแบรนด์เขาเลยครับ TCPY มันเป็นล้อเหล็กฝาน็อตอะไรพวกเนี้ยครับเป็นของแต่ง ชูให้มันเงาๆสวย ใช่ ส่วนล้อพวกนี้ก็จะมีเป็นล้อกระทะแบบนี้ด้วย แล้วก็มีเป็นล้อแบบล้อแม็กด้วยแบบที่บรรทุกเลย ข้างเพื่อให้มันไม่เห็นคัสซีให้มันดูแบบเต็มๆดู ใช่ครับ เตี้ยๆใช่ป่ะเรามีคันอื่นแทนคันนี้ป่ะทำงานอ่ะ มีครับมีตู้ทึบที่บ้าน2 คันมีรถซื้อของกับรถขายของ2 คัน แต่ว่าอันนั้นจะเป็นแบบทรงลุงเลยพี่เป็นรถใช้ความเร็วสูง คือทำงานอย่างเดียวอะ ใช่ทำงานทำเวลาอย่างเดียวเลยพี่ตกเวลาไม่ได้ ลูกค้าโทรตาม ไอพวกแต่งก็เก็บไว้ออกงานโชว์มากกว่า ใช่เอาไว้ออกงานโชว์ แล้วสมัยก่อนเราก็คอกชุดนี้เลยป่ะ คอกชุดนี้ไม่ใช่ครับพี่เป็นคอกเหล็กครับที่ผมวิ่งคอกสแตนเลสมันยังไม่ได้ฮิตอ่ะถึงจะเป็นคอกสแตนเลสฮิตเขาก็เป็นแบบทาสีดำ คือเอาง่ายๆเอาทำงานอะ ๆใช่ทำงานยังไม่ได้ฮิตเหมือนขนาดนี้ อันนี้เหมือนของแต่ง ใช่ ถ้าตีง่าย ใช่คือเหมือนของแต่ง เป็นคอกสแตนเลสแล้วอย่างนี้เขามีแบบมีร้านมีอะไรไหมอะ หลายที่เลยแล้วแต่คนจะชอบแล้วแต่คนจะศรัทธาเลย พี่ไม่ค่อยเข้าใจอย่างคอกแต่งเนี้ยเขามีสไตล์เล่นอะไรกันไหมหรือเขาเล่นอะไรลวดลายเหรอหรือว่า มี สนุก ครับพี่บางคนเขาก็ชอบข้าง อืม ๆแต่ของเราชอบข้างๆแบบเดิมๆดิบๆแล้วก็จะมีใส่พวกแผ่นเพจ
พวกนี้ก็คือครบหมดเลย4อัน พวกนี้มันเป็นอะไรคัสตอมเหรอเราสั่งเขาอย่างงี้เหรอว่าอยากได้แบบไหน ใช่เลยครับไปคัสตอมขึ้นมาพวกแผ่นเนี่ยเขาจะไปกัดเลเซอร์มาหมดเลยแล้วก็ คือ จะมี ข้างๆเราอยากจะได้แบบไหนแล้วแต่เราเลย ใช่ครับอยากจะได้แบบไหนก็สั่งช่างเขาได้เลย อยากจะได้แบบเสาให้มันโน้มมาข้างหลังก็ได้แนวแบบซิ่งๆเหมือนคอกเตี้ยอย่างเงี้ยก็ได้หมดแล้วก็จะมีเล่นหลังกระจก ที่จะเป็นแผ่นอยู่ตรงนั้น ใช่ครับเป็นเล่นลวดลายเลยครับเต็มแผงเลย ถ้ารถใช้งานก็จะเยอะกว่านี้หน่อยแต่ผมมันรถไม่ได้ใช้งานก็เลยแบบปล่อยโล่ง อ๋อคือถ้าเป็นรถใช้งานมันต้องกันกระจกใช่ปะ ๆใช่การกระจกครับอย่างเงี้ยมันของมันโดนกระจกได้ถ้าเป็นรถใช้งาน แพงปะพวกคอกพวกนี้ พวกคอกนี้ก็สตาร์ทเลยลายทั่วไปแบบอย่างผมเนี่ย35,000แต่ถ้าเกิดจะให้ดีก็แต่งลวดลายอะไรเงี้ยก็ต้องเพิ่มตังค์กันเองหน่อยก็ง่ายๆสตาร์ทเริ่มที่ 35,000 เอาเรื่องอยู่นะ ใช่ครับพร้อมตัวนี้เลย โอ้ 35,000 นี่สแตนเลสใช่ไหมราคานี้ ใช่ ก็ดูเพราะมันก็ใช้เยอะนะ ใช้เยอะ แล้ แล้ว ว ไหน มันเป็นแบบสอดไส้ด้วยครับพี่ อ่า มันจะเป็นแบบแป๊กสแตนเลสที่ว่ามันเล็กอ่ะเขาก็สอดไส้ไว้ข้างในเฉพาะเสาอย่างเดียวเลยครับไอ้ส่วนคาดนี้มันไม่ได้สอดไส้ไว้ เวลาเช็ดก็เอาเรื่องมาแล้วเนี่ย โอ้โหพี่ล้างรถคอกเป็นคราบล้างคอกรถเป็นคราบ แล้วดูดิตั้งกี่ซี่อ่ะ ใช่ แล้วถ้าไม่เงาก็ไม่สวยอีก ใช่ไม่เงาไม่สวยแถมกลางคืนนะพี่ข้อเสียเก็บแมงดีมากเลย เวลาพวก เก็บแมลง ตีเข้ามาติด ใช่เก็บแมลงแล้วเอาออกยากมากตรงรุ่นเลยครับผมเนี่ยถ้ารถพวกเนี้ยสั่งกับพี่โดได้หมดเลยถ้าสเต็ปรถนี้ก็จะมีไฟท้ายปิดท้ายกลับข้างลิ้นหน้ากระจกก็คือติดต่อพี่โดได้เลย แล้วทำไมเราถึงมาชอบสไตล์เนี้ย ผมไปเลื่อนใน TikTok เจอรถพี่บิ๊กกับพี่โดผมก็ว่ามันสวยดีแล้วมันแปลกด้วยไม่ค่อยมีใครแต่งและอย่างรถคอกไม่มีใครแต่งเลยสไตล์นี้แล้วก็เลยแบบมาเสร็จปุ๊บทีนี้เขาก็เริ่มแต่งตามกันมา แต่ตอนนี้มันเหมือนรถปลดระวางด้วยแฟนผมนั่งไปไหนด้วยอะไรด้วยมันถ้าเป็นตู้นอนมันนั่งลำบากก็เลยไปเอารถของพวกชุดเบาะคอนโซลอะไรพวกเนี้ยของรถแคปมาใส่ อ๋อวันนี้เราก็อยู่กับโดแล้วก็เพื่อนๆทั้งวัน ใช่ครับ เดี๋ยวมีวิ่งงานอีกปะเนี่ย มีครับผมมีรอบทุ่มหนึ่งจากปากเกร็ดไปวังน้อย โคตร ทุ ฟิต กวันวิ่งอย่างนี้ทุกวันพี่จันทร์ถึงอาทิตย์เลย เช้ารอบเย็นรอบ ใช่ หรือไม่ก็บางทีก็เย็นรอบเช้ามืดรอบประมาณตี 3 แล้วก็ถ้ารถไม่พอรอบ 11 โมงก็เนี่ยอย่างที่เรามาวิ่งอย่างวันเนี้ยครับพี่ประมาณนั้นผมจะมีวิ่งอยู่มา3 งาน 4 งานแค่นี้แหละ โอเคงั้นก็วันนี้มาลองตามติดตู้ทึบแล้วก็กวนที่แต่งแนวเดียวกันแล้วได้ข่าวว่าเขาก็ตาม TikTok เรา2 คันนี้แล้วก็เลย เนี่ยผุดมาเป็นอย่างนี้เลย เราตัวป้ายยาด้วยป้ายยาเก่งด้วย ถ้าใครแบบชอบสไตล์นี้ก็ติดต่อโดได้ทางไหนฮะ ทาง Facebook ครับผมFacebook โดโซโลไลท์แล้วก็ทาง TikTok ก็ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ละเพราะว่ารถเปลี่ยนสีใหม่ก็เป็นชื่อพี่ขจี พี่กะจี ขจีก็เขียวกะจีแหละพี่เขียวกะจีประมาณนั้นครับพี่ อ๋อนี่ก็คือถ้าเกิดมี TikTok ใคร TikTok มัน TikTok ใครTikTokมันเลยพี่ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ ครับ สละเวลามา เป็นไงบ้างพี่มุมมองตู้ทึบ นี่ไม่ก็เป็นไอเดียสำหรับ ใช่ คนดูอยู่เผื่อมีใครที่อยากจะมาทำอาชีพนี้เผื่อหรือมีกระบะอยู่แล้ว ครับพี่ อยากจะมาแต่งแนวนี้ ใช่ ก็ปรึกษาโดได้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมองกระบะตู้ทึบในมุมมองไหนนะครับ แต่ว่าก็เถียงไม่ได้เลยเนาะทางพวกพี่ๆเขาเนี่ยหรือน้องๆเขาเนี่ยก็เป็นหัวใจหลักของโลจิสติกในเมืองไทยในทุกวันนี้ครับทุกคนก็มาสั่งของออนไลน์กันนะตั้งแต่โควิดพวกพี่ๆเขาเนี่ยแหละก็จะคอยวิ่งงานนะครับให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็เคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับก็คือถ้าไม่มีพวกพี่ๆเขาวิ่งงานไปรับของส่งของแล้วก็เวลาเราสั่งของเราก็จะไม่ได้ของที่เราต้องการนั่นเองนะครับใดๆทั้งปวงครับพี่ๆเขาก็ทำเพราะความชอบในการแต่งรถแล้วก็ทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวนั่นเองครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับแล้วก็สไตล์การแต่งรถที่อยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางเนาะหลากหลายแนวนอกจากแบบรถแต่งที่เราใช้เงินเพื่อออกโชว์อย่างเดียวแต่เนี้ยเขาก็ทำงานแล้วก็ไปออกโชว์ด้วยเหมือนกันครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้ที่ผมนำเสนอนะครับจะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจในมุมมองของคนที่ทำอาชีพนี้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากคลิปของสตรีทไปท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยแล้วกันเจอกันบ๊ายบาย